ค่ะหยุดค่ะขับเด็กลูกของฉันไม่ลี่เลี้ยงเชงทำไมถึงทำแบบนี้กับลูกของเราใครให้คุณทำผลงานมากเกินไปทุกคนเห็นแต่คุณไม่มีใครจำฉันได้ว่าเป็นแม่ทัพพี่สาวต้องโทษที่คุณให้กำเนิดเด็กน่าสมเพชทำให้สามีแพ้ศึกซูดองตอนนี้มีเพียงคุณและเด็กน่าสมเพชนี้เท่านั้นเพื่อบูชายันให้กับกองทัพเช่นหมื่นคนจึงจะระงับความโกรธได้สามีฆ่าเธอเร็วๆนี้เราจึงจะเข้าพระราชวังได้กลับทูลพระเจ้าแผ่นดินชี้ตัวเธอเชนจินิงว่าสมคบคิดกับศัตรูขายความลับทางทหารจึงทำให้ศึกซูดองพ่ายแพ้ดีมากหากมีชาติหน้าฉันจะให้คุณชดใช้เป็นพันเท่านี่คือที่ไหนฉันยังมีชีวิตอยู่ได้อย่างไรคุณคือป้าเยนอีออการแต่งงานของน้องชายฉันกับเยนอีออต้องขอความกรุณาจากคุณใช่ฉันยังมาไม่ถึงคุณกำลังพูดถึงการแต่งงานของใครโอ้คุณมาทันเวลาเย็นอีออร์ตั้งครรภ์แล้วฉันจะแต่งงานกับเธอให้เกียรติเธอคุณจะรับเธอเป็นภรรยาน้อยเยนอีออมาจากตระกูลแม่ทัพจะเป็นภรรยาน้อยได้อย่างไรเธอตั้งครรภ์แล้วให้เธอเข้าบ้านก่อนแล้วให้เลงเชงแต่งงานกับคุณเป็นภรรยาหลวงสองพี่น้องไม่แบ่งชั้นหากฉันไม่ยอมรับล่ะพี่สาวจินิงคุณตีหรือด่าฉันก็ได้เพียงขออย่าแยกฉันกับพี่เลงเชงตั้งแต่คุณขอร้องให้ฉันต่อสู้ฉันก็จะทำตามที่คุณต้องการเช่นจินนิงชิงโจที่ยากจนทำให้คุณเสียคนต่อหน้าฉันยังทำตัวโหดร้ายแบบนี้คุณยังมีแม่ของฉันในสายตาของคุณหรือไม่คุณช่วยคนที่เสียศีลธรรมนี้มาทำร้ายฉันคุณมีลักษณะของแม่อยู่บ้างไหมคุณเป็นหญิงที่ยังไม่แต่งงานกล้าทำร้ายคนต่อหน้าสาธารณชนพูดจายังหยาบคายแบบนี้เธอไม่มีความอายบ้างเลยหรือฉันไม่มีความอายคนที่ตั้งครรภ์ลับๆและทำตัวไม่ดีไม่ใช่ฉันไม่รู้ว่าคนในเมืองมองพวกเขาสองคนอย่างไรแต่ถ้าอยู่ที่ชิงโจวผู้หญิงที่ลักลอบมีชู้เป็นนางโลมผู้หญิงที่เสียความบริสุทธิ์ก่อนแต่งงานเป็นนางเลวชายหญิงเลวทรามแบบนี้ต้องถูกจับใส่กรงหมูจีนิงเธอเป็นลูกสาวคนที่3ของตระกูลกัวกงถึงแม้จะโตมาในไร่และหยาบกระด้างแต่ตอนนี้กลับมาที่เมืองหลวงแล้วเธอก็ควรระวังคำพูดและพฤติกรรมทำไมยังหยาบคายและต่ำต้อยแบบนี้อีกอย่างเย็นอีออดกับเลงเชงมีใจให้กันมานานแล้วถ้าไม่ใช่เพราะเธออาศัยการช่วยชีวิตท่านโหมเก่าและแย่งการแต่งงานไปพวกเขาควรจะแต่งงานกันแล้วทำไมเขาต้องตอบรับการแต่งงานกับฉันฉันไปที่ชิงโจวอีกครั้งและขอร้องให้ฉันเห็นด้วยเจนิงฉันชอบที่เธอไม่เหมือนใครแบบนี้ไม่เหมือนกับผู้หญิงอ่อนแอที่ติดอยู่ในบ้านตอนนั้นฉันยังเด็กและไม่รู้เรื่องตอนนี้ฉันมีตำแหน่งและความสำเร็จแล้วจึงรู้ว่าเอ็นที่เป็นสาวกุลสตรีแบบนี้ถึงจะเป็นคู่ที่เหมาะสมกับฉันไม่เหมือนเธอทั้งวันเล่นดาบเล่นกระบี่ไม่มีลักษณะของผู้หญิงเลยดูเหมือนฉันต้องเพิ่มไฟอีกหน่อยพี่สาวฉันรู้ว่าพี่ไม่ให้อภัยฉันจะตายต่อหน้าพี่เลยเย็นไม่ได้
ไม่ต้องสนใจว่าเธอพูดอะไร ฉันจะแต่งงานกับเธอแน่นอน ดูสิว่าเธอทำให้ยันอีออร์เป็นอะไรแล้ว รีบขอโทษยันอีออร์ซะ เธอเป็นนางเลวแต่ยังทำตัวดี ฉันทำอะไรผิด ให้ฉันขอโทษ เธอทนได้ไหม พี่เลียงเชงฉันไม่มีหน้าไปเจอใครแล้ว ให้ฉันพาลูกของเราไปตายด้วยกัน เชนจินนิงเธอนี่ชั่วร้ายจริงๆ พลังภายในของเธอสูงขนาดนี้เลยหรือ ตอนนี้ไม่มีใครห้ามเธอแล้วอยากตายก็รีบไปตาย ไม่เร็วไป พี่สาวทำไมพี่ต้องทำแบบนี้กับฉัน พอแล้ว เช่นจินนิง บ้านจอนิงโฮรับไหวไม่ไหว ไอเด็กป่าหยาบคายอย่างเธองั้น ก็แสดงว่าเธอขี้อิจฉาสุดๆ งั้นก็เลิกมั่นซะกลับไป ฉันจะให้คนส่งจดหมายบอกเลิกมั่นไปให้ เลี้ยงเช่งเราไป หยุดก่อน จะบอกเลิกมั่นก็ต้องเป็นฉันบอกเลิก พวกเธอทำเรื่องอัปยศแบบนี้ได้ ยังมีหน้าจะมายุ่ง บ้านแบบนี้ ฉันเชนจินิงไม่อยากเข้าไปเกี่ยว จีนิง เธอกับยันอีออร์เป็นลูกพี่ลูกน้องกัน ทำไมเธอถึงใจดำขนาดนี้ หล่อนเป็นลูกของน้องสาวเธอ ไม่ใช่ลูกพี่ลูกน้องฉัน เธอนะ น้าชายฉันเลี้ยงลูกแบบไม่รู้จักอายไม่ออก แล้วเธอจะทำยังไง ให้วังกกอาฟูเป็นคนบอกเลิกมั่น เอาใบมั่นคืนมา ตั้งแต่นี้ไปฉันกับเลี้ยงฉันจะแต่งงาน ไม่เกี่ยวกันอีก ผู้หญิงเลวคนนี้เป็นคนช่วยชีวิตเหล่าเย่เหเหล่าเย่เหให้ความสำคัญกับคุณมาก ถ้ารู้ว่าเชนจินิง เลิกมั่นเพราะเรื่องนี้ มันจะโกรธมาก งั้นให้หล่อนเป็นภรรยารองเธอเป็นภรรยาหลวง จะให้เป็นนางสนมยังไม่ได้เลย เช่นจินนิง ทำไมเธอถึงใจร้ายขนาดนี้ ยันอีออร์ยังยอมลดตัวเป็นภรรยารองเลย แล้วเธอยังอยากได้อะไรอีก ยอมลดตัว อย่าบ่นถ้าคุณทำผิดคุณต้องแบกรับผลที่ตามมา ถ้าอยากเซฟเฟส ก็ไปบอกเลิกมั่นให้ฉันเรียบร้อย ไม่มีประโยชน์ที่จะพูดมากกว่านี้ ไม่ไปด้วย เธอนะ ดูเหมือนว่าท่านผู้หญิงจะไม่มีสถานะในคฤหาสน์โฮ แม้แต่ลูกติดก็ไม่สามารถรั้งเธอไว้ได้ ฉันเคยอยากขาย ไม่ดีไปกว่ายันอีออร์ พวกเธอกลับไปก่อน ฉันจะชักชวนเธออีกครั้ง เรื่องแต่งงานของเลี้ยงแชงกับยันอีออร์ ต้องทำก่อนที่พ่อของฉันจะกลับไปที่ศาล ถ้าพ่อของฉันรู้เรื่องนี้เราทั้งคู่จะไม่มีวันดีแน่ ไป ป้าฆ่าเชนจินนิง ไม่ได้ แม้ว่าเจ้ากรมจะไม่ชอบเธอ แต่ก็ไม่ยอมให้เธอตายอย่างไร้เหตุผล ยิ่งกว่านั้นยังมีท่านโบที่คิดถึงเธออยู่เสมอ บุญคุณที่เธอช่วยชีวิต แล้วจะทำยังไงดี ฉันเกือบจะปิดท้องไม่ไหวแล้ว ไม่ต้องรีบฉันจะคิดหาวิธี คุณหนาท่านกลับมาแล้วคุณหนาสาม เธอนี่ไม่รู้จักดีไม่ดีเลย เธอมาทีฉันจะบอกให้ เธอพูดว่าใครไม่รู้จักดีไม่ดี เธอกล้าตีฉัน แน่นอนตีไม่ได้ ดีแม่บ้านจะไปรายงานท่านผู้หญิง ไปสิเร็ว คือ คุณหนาท่านไม่กลัวท่านผู้หญิงแล้ว ระวังท่านจะไม่ให้ท่านกินข้าวอีก ๆ กลัวอะไรเธอบอกกล่าวฉันก็บอกได้ นี่ไม่ใช่แซ่ที่ท่านนำมาจากจิงโจวท่านผู้หญิงบอกว่าผู้หญิงใช้อาวุธจะถูกหัวเราะเยาะท่านเคยบอกว่าจะไม่ใช้กำลังในบ้าน เสี่ยวไฮแทง ฉันถูกรังแกและไม่ทำอะไรเลย นั่นคือความโง่เขลา ตายไปก็ไม่มีใครสงสาร ชาติก่อน ฉันคือคนโง่คนนั้น แต่การจัดการกับพวกเธอไม่จำเป็นต้องใช้กำลัง ไปหาข้อมูลดูว่าเมื่อไหร่พ่อจะกลับมา ครับ พฤหัสต้องมีหอไม่คบค้าสมาคมกับพวกชาวบ้านจินิงจะไม่พบคุณ ไปเร็วๆไป อาจารย์ชาตินี้ฉันจะไม่ทำให้ท่านผิดหวังอีก คุณหนา เจ้ากรมกลับมาแล้ว พ่อ จินิงมีอะไรหรือ
พ่อข้าวกับข้าวของพ่อแบ่งให้ฉันหน่อยได้ไหม จินนิ่งหิวแล้วแม่สั่งให้คนทำไหมนี่คือเตรียมไว้ให้พ่อของเธอ ไม่ต้องคิดว่าอาหารพวกนี้พ่อก็กินไม่หมด ยายหลินเอาชามกับตะเกียบมา คืนนี้หิวขนาดนี้เลยหรือ ยังไม่ได้กินข้าวเย็น เพราะฉันตีแม่จาง ท่านหญิงไม่อนุญาตให้ฉันกินข้าว คาดว่าอีกหลายวันข้างหน้าจะไม่มีข้าวกินพรุ่งนี้ค่อยมาใหม่ หยุดก่อน ทำไมเธอถึงตีแม่จัง เพราะ ฉันไม่ยอมเป็นภรรยารองของหลี่เหลียงเซิง ทำไมเธอต้องเป็นภรรยารองของเขา จินหนิงอย่าพูดมัว เป็นเหยียนที่เป็นภรรยารองเธอเป็นภรรยาหลัก แต่พวกคุณวันนี้ไม่ได้พูดอย่างนั้น พวกคุณบอกว่าเหยียนท้องต้องการให้ฉันสละตำแหน่งให้เธอ บอกว่าตอนนี้แม่ทัพจางซุนได้รับความโปรดปราน บิดาต้องการดึงเขาเข้ามาฉันแค่คัดค้านไม่กี่คำ พวกคุณซ้ายพูดจาหยาบคายขวาพูดจาร้ายฉันกลับสวนดอกหลีแม่จางก็บอกว่าฉันไม่รู้จักบุญคุณ ไม่ได้คว้าโอกาสที่จะประสบจางซุนเหยียนฉันไม่กล้าต่อกรกับพวกคุณก็แค่ตีนายหญิงคนหนึ่งไม่ได้เหรอ แต่ไม่คิดว่าฉันลูกสาวแท้ๆของกองกัวอูตีเธอแล้ว กลับไม่มีข้าวกิน จิ้นหนิง ต่อไปใครรังแกเธอ ก็บอกบิดา ไม่ต้องใครรังแกฉัน ฉันรังแกกลับไปก็ได้ ท่านฟังข้าพเจ้าอธิบาย ดูเหมือนว่าคืนนี้หยงหมิงเก๋อจะคึกคัก คุณหนาอาหารเช้ามาแล้ว คุณหนาทานข้าวเถอะ คุณหนาสามเก่งขึ้นรู้ไปฟ้องต่อท่านกองกวยแล้ว แต่จำไว้นะ ท่านกองกวยยุ่งการภายในสุดท้ายก็ต้องท่านหญิงจัดการ แม่จางพูดมีเหตุผล ท่านรับใช้ท่านแม่มานานมาคอยรับใช้ข้าพเจ้า เหนื่อยยากมีคุณความดีจกนกนางแอ่นชามนี้ให้นายหญิงแล้ว ไม่ ข้าพเจ้าเป็นท่าต่ำต้อย ไม่สมควรกินของคุณหนา แม่จางคุณหนาให้ทำไมไม่รับ ดื่มสิแค่จกชามเดียว กลัวอะไรไม่กล้าดื่ม คุณหนาสาม ข้าพเจ้า จริงๆไม่หิว เธอไม่ยอมกิน หรือเพราะในจกมีวางยาพิษ คุณหนาสาม อย่าพูดมั่ววางยาพิษทำร้ายนายเจ้านายต้องโทษประหาร อย่ามาตำหนิข้าพเจ้า ข้าพเจ้าเป็นข้ารับใช้ในบ้านนี้มาหลายปีซื่อสัตย์จงรักภักดีตลอดมา คุณหนูจะให้รางวัลอย่างงาม เจ้าจะทำอะไรกับข้า ข้าถูกท่านผู้หญิงส่งมา หากเจ้าทำร้ายข้าท่านผู้หญิงจะไม่ปล่อยเจ้าไปง่าย จริงหรือข้ารอคอยอยู่แล้ว ๆ ช่วยด้วยท่านผู้หญิงช่วยด้วย คุณหนูที่สามจะฆ่าข้ายังไม่ปล่อยข้าไปอีกหรือ ข้าจะดูใครกล้าปล่อยนางเชนจินิง เจ้าเป็นบ้าไปแล้วหรือแม่เจ้าเป็นคนรับใช้ที่ตามข้ามา นางทำผิดอะไร เจ้าถึงได้ลงมือโหดเช่นนี้ นางถูกท่านผู้หญิงสั่งให้วางยาพิษในอาหารของข้า ข้าเคยสั่งให้นางวางยาพิษเมื่อไหร่ แต่นางพูดแบบนี้เอง เจ้าโกหก ข้าไม่เคยพูดว่าท่านผู้หญิงสั่งมา ถ้างั้นเจ้าก็หมายความว่า เจ้ายอมรับว่าวางยาพิษในอาหารของข้า นั่นเป็นน้ำยาตัดไส้แค่ทำให้ปวดท้องไม่ถึงตาย งั้นข้าต้องขอบใจเจ้าไหมที่เป็นข้ารับใช้แล้วยังปราณี เช่นจินนิง เจ้าไม่มีหลักฐานแต่ใช้การลงโทษเองคฤหาสน์กงกบไม่ยอมรับคนชั่วร้ายเช่นเจ้า ใครบอกว่าไม่มีหลักฐานอาหารในห้องคือหลักฐาน พูดแล้วข้าต้องขอบคุณท่านผู้หญิงที่ช่วยเหลือ ท่านเพื่อนจงสัญญาดีออร์สั่งให้คนรับใช้ทำร้ายข้าหากเรื่องนี้ไปถึงศาลนี่ยังเชงแม้จะเพื่อหลีกเลี่ยงความสงสัย ก็ไม่มีทางแต่งงานกับนางอีก คนมาจับคุณหนูที่สามโยนอาหารในห้องทิ้ง พอเถิดท่านผู้หญิง คนพวกนี้ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของข้า ท่านผู้หญิงอาหารต้องไม่เหลือ
แม่ยังเป็นคนของท่านนี่ความรับผิดชอบไม่พ้นไม่ดีกว่าหรือขณะที่ท่านกงกกไปศาลเชิญท่านแม่ทัพมาจับคุณหนูที่3ให้ได้ก่อนหากให้พี่ชายเข้ามาแทรกแซง เรื่องภายในคฤหาสน์กกเรื่องนี้แพร่ออกไป ก็บอกว่าท่านแม่ทัพกับคุณหนูลูกพี่ลูกน้องมาเยี่ยมบังเอิญพบคุณหนูที่3ฆ่าคน จึงได้เข้ามาหยุดยั้งถึงตอนนั้นปากเปล่าไม่มีหลักฐาน ท่านว่าท่านกงกกจะเชื่อนางหรือเชื่อท่านแม่ทัพ ขอแค่พี่ชายจับนางนี่ให้ได้ นางปากเปล่าไม่มีหลักฐานข้าจะใช้เรื่องนี้บิดนางให้ยอมสละตำแหน่งภรรยาหลวงให้เยนอีออนนางไม่มีทางไม่ยอมทำตามที่เจ้าเสนอไปเชิญมาเร็ว ชาติก่อน อาจารย์ของข้าตายอย่างโหดร้ายในมือเจ้าด้วยจดหมายแจ้งความ ลูกธนูทะลุหัวใจฉันเห็นกับตาตัวเอง แต่ไร้เรี่ยวแรงจะแก้แค้น ชาตินี้ฉันจะให้เจ้ากับตระกูลจังซุน ใช้เลือดชำระหนี้เลือด เฉินจินหนิงเจ้าฆ่าคน พี่ชาย รีบจับเธอไว้ข้าวเช้าในห้องต้องจัดการทิ้งทันที พ่อน้าสาวบ้าไปแล้ว เธอไม่เพียงฆ่านางจางแต่ยังอยากฆ่าน้าสาวด้วยท่านรีบหยุดเธอซะอย่าให้เธอหลงผิดจนยากจะกลับตัว เฉินจินหนิงลุงเป็นหน้าของเจ้าไม่อาจมองดูเจ้าทำบาปฆ่าฝันได้ ไม่อย่างนั้นจะบอกกับพ่อของเจ้ายังไง อย่าพูดมากพ่อข้ายังมีชีวิตอยู่ เมื่อไหร่ที่คุณจะดูแลบ้านในบ้านของรัฐบาลนี้ หญิงสาวที่โตมากับทุ่งนา จะรู้จักศิลปะการต่อสู้มากน้อยแค่ไหน วันนี้ข้าไม่ใช้ดาบ จะสอนบทเรียนให้เจ้าเสียทีบันทึกคำให้การคดีฟูโจวข้านำกลับมาตรวจสอบเมื่อคืน เช้านี้ลืมไว้ในห้องหนังสือ รบกวนคุณไปอีก ท่านนยุคไม่ต้องเกรงใจ เรื่องนี้จะต้องถูกส่งไปยังจักรพรรดิทันทีโดยไม่ชักช้า ดี เกิดอะไรขึ้น จิ้นหนิง บุตรบุญธรรมของโหเจียงหมิงเฉินจิ้งถิง ในชาติก่อนอายุ 22 เป็นจอมพลผู้ตายเพราะช่วยข้า ตอนนี้ยังมีชีวิตอยู่ยืนอยู่ตรงหน้าข้าดีจัง คุณหญิงที่3ท่านไม่เป็นไรนะ ท่านแม่ทัพวิทยายุทธสูงส่ง แต่กลับใช้ต่อสู้หญิงในตำหนัก ดูจะเสียศักดิ์ศรีไปหน่อย เธอฆ่าคนควรได้รับบทเรียน อีกอย่างนี่เป็นเรื่องภายในครอบครัวเรา เกี่ยวอะไรกับท่านแม่ทัพผู้จริง ลุงเขยจินหนิงฆ่าคนและยังคิดร้ายน้าสาว คนใช้ในตำหนักต่างเป็นพยานได้ ขอบคุณพี่ชายใหญ่ เพียงแต่เรื่องในตำหนักยุคข้าจะจัดการเอง เชิญ ดี ลูกสาวท่านอายุยังน้อยก็ทำบาปฆ่าคน ถ้าเรื่องนี้แพร่กระจายออกไป ชื่อเสียงท่านไม่รอด ข้าแนะนำท่าน คุณจะจับเธอไปส่งที่ว่าการด้วยตัวเอง เราไปกัน พอ ท่านกัวโหยช่วยด้วยจินหนิงเธอฆ่าคนตายแล้ว รีบจัดการเธอให้เร็วเธอบ้าไปแล้ว เจนนิง เธอฆ่าคนตาย ใช่ พ่อ ถ้าพ่อไม่ชอบหนู ก็ให้หนูกลับชิงโจวไปเถอะทำไมถึงต้องหาคน มาใส่ยาพิษในอาหารของหนูล่ะ ใส่ยาพิษ พ่อแม่ของหนูใช้ชีวิตแรกเพื่อให้หนูเกิดมาเพื่อให้หนูมีชีวิตที่ดี ไม่ใช่ให้พวกพ่อมาทำลาย เจนนิง ท่านกัวโยงนางสาว3 บาดเจ็บสาหัสข้าจะเข้าไปในวังเพื่อขอย้ายให้เธอ ดีมากขอบคุณมาก เจนนิง ใครก็ได้ เอาศพของทาสคนนี้ไปทิ้ง
แล้วเอาอาหารที่เหลือของนางสาวใหญ่เข้ามาข้าจะตรวจสอบให้ดี ท่านนายพลท่านบาดเจ็บ ไม่คิดว่าเชนจริงๆจะมีพลังภายใน ลึกซึ้งขนาดนี้ตั้งใจจะช่วยเย็นกำจัดชินจีเน่งต้องหาช่วงเวลาอื่นแล้ว คุณหนูตื่นแล้ว ท่านกัวโหยถูกฮ่องเต้เรียกตัวเข้าไปในวังด่วน ตอนนี้รู้สึกยังไงบ้าง ดีขึ้นมากแล้ว ขอบคุณท่านนายพล จริงๆ แล้วเมื่อกี้ข้าเห็นพ่อมา จงใจเปิดเผยข้อบกพร่อง เพื่อแบ่งแยกพ่อกับตระกูลจองซัน ขอบคุณท่านนายพลมูจิง ที่เข้าไปในวังขอยาเซียฟูเรนคุณหนูจึงดีขึ้น ยานี้เป็นยาศักดิ์สิทธิ์ที่พัฒนาโดยพระอัครมเหสี ขอบคุณท่านนายพล ท่านเป็นผู้มีพระคุณของพ่อบุญธรรม นี่เป็นหน้าที่ของข้า ชาติก่อนท่านตายเพราะช่วยข้า ก็เพื่อตอบแทน พระคุณของจงนิงโฮหรือ แต่ลีเลงเชงไม่ยอมรับ พี่ชายราคาถูกนี้ชาติก่อนท่านตาย ทุกคนเศร้าโศกมาก มีแต่ลีเลงเชงไม่เพียงแต่ฉลองด้วยความดีใจ ยังเตะแท่นบูชาของคุณล้มอีก ขอบคุณ ไม่มีเรื่องแล้ว คุณซ่านจู้จี้พักผ่อนให้ดี ผมขอตัวก่อน หูของเขาแดงได้ยังไง ให้แทงข้างนอกเป็นยังไงบ้าง คุณหนูหลังจากคุณหนูสลบคุณกงกัวเฮอโกรธมาก สั่งให้สืบสวนเรื่องวางยาพิษยืนยันว่าในอาหาร มีน้ำหญ้าตัดไส้แม่จงศพถูกโยนทิ้ง คุณนายก็โดนด่าด้วยเราแพ้ แพ้ยังเร็วไป คุณนายไม่กล้าทำร้ายอีกแม่จงก็ตายแล้ว คุณหนูไม่ต้องทนอีกแล้วนะ แม่จองก็แค่ หมาตัวโง่ที่สุดข้างกายจองซัน ไอ้โง่แบบนี้ข้างกายเธอมีตั้งเยอะ จองซันในคฤหาสน์กงกัวนี้ ยังมีที่พึ่งตัวจริงอีกหนึ่ง ที่พึ่งคุณหมายถึงคุณยายใช่ไหม ชาติที่แล้วผมรู้ตอนตาย ทุกสิ่งที่จองซันทำกับผมล้วนเป็นคุณยายดีๆของผมที่อยู่เบื้องหลังผลักดัน แม้แต่ตอนแม่ผมคลอดผมตายเพราะคลอดยาก ก็เป็นฝีมือของเธอ ชาตินี้ ผมต้องใช้มือตัวเองส่งพวกเขาทั้งหมดลงนรก แล้วเราต้องทำยังไงดี จองซันมีที่พึ่งผมจะไม่มีได้ยังไง เธอมีแม่เท่าใจร้าย ผมจะหาคนที่แข็งแกร่งกว่าแม่เท่าใจร้าย ผมจำได้ชาติก่อนปีนี้ ลูกชายของเจ้าหญิงพิงอัน วิลินเจ้าชายหายตัวถูกพบที่ภูเขาหมาป่า ศพของวิลินเจ้าชาย ทั่วร่างกายถูกฟัน38 แผล เจ้าหญิงพิงอันบ้าทันที ถ้าผมช่วยวิลินเจ้าชายไว้ได้ วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันที่ 7 เดือน ให้แทงเตรียมม้า 5 โอ ฮึม แผลเธอยังไม่หาย ไปทางภูเขาหมาป่าทำไม ขึ้นไปเจอภูเขามากเกินไป เราหาที่ซ่อนก่อน ตามฉันมา ไป ไล่ตามมัน ไม่ต้องกลัวปลอดภัยแล้ว เราต้องรีบทำให้เขาอุณหภูมิลดลง คุณบาดเจ็บ แผลเล็กน้อยไม่เป็นไร
หยุด เด็กน้อยหาเรื่องใช่ไหม แม้แต่อาหารของเด็กยังจะขโมย พวกคุณน่าอายจริงๆ ถ้าไม่ไป ระวังฉันจะทุบหัวคุณแตก ยังไม่ไปอีกหรือ ค้นทุกตารางนิ้วของภูเขาหมาป่า หาตัวโจร2 คนนั้นแล้วฆ่าพวกมันให้ตายอย่างทรมาน ปลอดภัยแล้ว เป็นอะไรไป มือขวาของฉันออกไป5 นิ้ว ฟัน โดนกัดหรือเปล่า คืออะไร มด ไม่ต้องกลัวมดกัดไม่เจ็บ มดพิษ ขอโทษ ขอบคุณ นี่คือไม้จัดน้ำหนัก สามารถรักษาอาการบวมจากพิษลงในน้ำขับไล่ความชั่วร้าย โชคดี ชีพจรสงบลงแล้ว เหงื่อออกไข้ลดลงชั่วคราวดีขึ้นมาก คุณรู้ได้อย่างไรว่าท่านชายวินอยู่ที่นี่ เขาคือท่านชายฮุยลิน ฉันแอบได้ยิน ตระกูลจงซันกับผู้จัดการวางแผน พูดว่าจงซันดีเอกสมคบกับโจรภูเขาจะลักพาตัวฉัน ฉันไม่อยากยอมจำนน จึงมาสืบสวนที่นี่ไม่คิดว่าบังเอิญได้รู้ ในคุกมีเด็กถูกขังอยู่จึงออกมาช่วย ทำไมท่านจงสันถึงอยากทำร้ายคุณ วันนั้นเห็นคุณต่อสู้กับเขา ระหว่างคุณ2 คน มีเรื่องส่วนตัวไหม ไม่ถึงขนาดเรื่องส่วนตัว แต่จองซันเยดีออร์ตั้งครรภ์ลูกของคู่มั่นฉัน เธออยากแต่งงานเป็นภรรยาหลวงเข้าตระกูลโฮแน่นอนว่าต้องกำจัดฉันที่เป็นอุปสรรค ท่านพ่อบุญธรรมเคยบอกว่านางเอกของบ้านโฮในอนาคต ต้องเป็นคุณเท่านั้น ขอบคุณ แต่ฉันไม่สนใจแล้ว ท่านกัวกง เกิดเรื่องใหญ่แล้ว ในเมืองลือกันทั่ว ทหารรักษาการเห็นกับตา จิ้นหนิงเธอไปกับผู้ชายคนหนึ่งหนีออกจากเมืองเมื่อคืน พูดอะไรไร้สาระ หม่อมฉันได้สอบถามไหถังแล้ว หญิงสาวสารภาพและเธอพูด จินหนิงมีความสัมพันธ์ลับๆกับนักศึกษามานาน ออกจากจวนไปพบกันเมื่อคืนไม่กลับมาทั้งคืน ลูกตันยูตัวดี ขาคุณบาดเจ็บ ทั้งตัวฉันเจ็บไปหมด แต่ไม่สังเกตว่ามีบาดแผลตรงไหนบ้าง บาดเจ็บขนาดนี้ทำไมไม่บอก ไม่เป็นไร คุณอยู่นี่อย่าเคลื่อนไหว รอฉันกลับมา เฮ้อแผลเล็กน้อยนี่ไม่เป็นไรหรอก บาดแผลคุณยังไม่หายดี ฉันจะอุ้มคุณ ไม่ต้อง ลูกชายของวิลินยังคงป่วยอยู่ เราต้องไม่เสียเวลามาก พี่สาว ม
คุณขี่ม้าของฉัน พาหุยหลินกลับไปก่อน ไม่ ฉันพาลูกชายไปด้วยถ้ามีอันตรายฉันไม่สามารถรับมือกับมันได้ ให้ท่านแม่ทัพพากลับดีกว่าฉันจะเดินกลับเอง ไม่ได้ ขาคุณบาดเจ็บเดินไม่ไหว พี่สาวอย่าไปฉันไม่อยากแยกจากพี่สาว ลุงคนนี้เก่งก็จริง แต่ดูน่ากลัวฉันอยากให้พี่สาวปกป้อง ท่านแม่ทัพรังเกียจไหมที่จะขี่ม้าคู่กับฉัน ฉันไม่รังเกียจหรอก แต่ถ้านางสามถูกคนอื่นเห็น จะไม่ดีต่อชื่อเสียงคุณ ชื่อเสียง ฉันไม่เคยสนใจสิ่งเหล่านี้ ท่านนายพลถ้าไม่รังเกียจก็ไปด้วยกันเถอะ เหมือนพ่อเลย ตอนปกป้องแม่กับฉันเวลาออกไปข้างนอก ให้แทง คุณหนูที่3กลับมาแล้ว เรื่องคุณหนูหนีตามผู้ชายแพร่ไปทั่วเมือง พ่อบ้านขังให้แทงไว้ในห้องฟืน ให้แทง คุณหนูขอโทษค่ะ พวกเขาบังคับให้ฉันยอมรับว่าคุณหนูหนีตามผู้ชาย ฉันไม่ยอมพ่อบ้านก็จับน้องชายฉันไป ฉันรู้ ไม่ต้องกังวล ฉันจะช่วยหาน้องชายเธอให้เจอ ชีลูเอานี้ไปขาย จ้างหมอมา ให้หมอเข้าประตูหลังมาดูแลให้แทง ค่ะ คุณหนู ฝนตกหนักขนาดนี้ คุณหนูจะไปไหน ไประบายความแค้น พวกเขาบังคับให้ฉันยอมรับว่าคุณหนูหนีตามผู้ชาย ฉันไม่ยอมพ่อบ้านก็จับน้องชายฉันไป เหนื่อยแทบตาย นั่นตัวแสบผ่าแข็งขนาดนี้ ถ้าไม่ใช่น้องชายเธอขู่ก็ไม่ยอมพูด เรื่องคุณหนูที่3หรือเปล่า ฉันได้ยินข่าวแพร่ไปหมดแล้ว ว่าคุณหนูที่3หนีตามผู้ชาย ใช่แล้ว นั่นตัวนี้ยังกล้ามาแข่งกับพี่สาว ฝันจะเข้าเรือนหลวงฝันไปแท้ ท่านผู้หญิงเป็นพี่สาวคุณคราวนี้ทำดี ท่านผู้หญิงคงจะให้รางวัลคุณ ครั้งก่อนท่านผู้ใหญ่บอกว่าจะซื้อสร้อยทองให้ฉัน ไม่ใช่แค่สร้อยทองชุดเครื่องประดับทั้งชุด ก็ซื้อให้คุณได้ คุณหนูที่3 บอกมาว่าน้องชายให้แทงอยู่ไหน คุณหนูพูดอะไรของคนไทยฉันจะไปรู้ได้ยังไง ฉันจะไปรู้ได้ยังไง เดี๋ยวฉันคิดว่า คุณส่งน้องชายให้แทงมาให้ฉัน ฉันจะไว้ชีวิตคุณ ดูเหมือนการค้านี้จะไม่สำเร็จ คุณหนูที่3ฉันไม่ใช่ข้ารับใช้ในวัง คุณฆ่าฉันฆ่าคนต้องตายคุณก็หนีไม่รอด จริงเหรอ แต่ที่นี่ไม่มีใครอยู่เลย ใครจะรู้ว่าฉันฆ่าคุณ นางเล่าหมากระโดดหนีไปคนเดียว ฉันพูด ในห้องฟืนที่บ้านฉัน พาฉันไป สัตว์นรก แม้แต่เด็กยังทำได้ ไม่ต้องห่วงน้องชายคุณฉันจัดให้เรียบร้อยแล้ว คุณหญิง ลูกตันยูดูสิพ่อกลับมาก็เกิดเรื่องอีก ฉันจะก่อเรื่องอะไรได้ แต่มีคนใช้ชื่อราชวงศ์กัวทรมานเด็กชาวบ้านร่างกายเด็กเต็มไปด้วยบาดแผล จนถึงตอนนี้ยังไม่ฟื้น พ่ออยากไปดูเองไหม ท่านกลัวฉันแค่ต้องการ ให้นางนั่นพูดความจริงคุณหญิง3ทำผิดเอง แต่กลับมาโทษฉัน ท่านกลัวโปรดช่วยลูกด้วย ท่านกัว คำพูดของท่าถูกข่มขู่คุณหญิงบริสุทธิ์ พ
พ่อแล้ว เรื่องนี้ลือกันทั่วเมือง ไม่ต้องแก้ตัวให้เธอ วันนี้ทางบ้านโหวมาขอเลิกมั่นแต่ ดูที่คุณเคยช่วยชีวิตท่านโหวฉันจะโน้มน้าวให้พวกเขารับคุณเป็นนางสนม นางสนมฉันไม่ยอมแม้แต่เป็นเมียหลวง ไม่ใช่คุณจะตัดสินใจ แม่นางจังดูแลคุณ2 ปีเพียงเพราะเรื่องเล็กน้อย คุณก็ฆ่าเธอ ตอนนี้เพื่อปกปิดเรื่องนี้ตามใจ คุณยังทำร้ายพ่อบ้านหนัก แม่ของคุณพูดถูก บ้านนอกนี้ทำให้คุณโหดร้าย พ่อที่ดีจริงๆ แค่จังซุนหวานลมปากคืนเดียว ก็ดึงใจพ่อกลับไป ฉันมีแม่เพียงคนเดียว เธอจากไปแล้ว ยังกล้าพูดถึงแม่ คุณเกิดมาก็ทำให้เธอตาย ตอนนี้ก็แค่ทำลายชื่อเสียงเธอ ถ้าไม่พูดถึงแม่ พ่อจะนึกถึงความเป็นพ่อลูกไหม ในคฤหาสน์นี้คนรับใช้คนไหนก็กล้าฉันยาพิษ แม่เลี้ยงที่มาจากนางบำเรอ ก็สามารถให้หลานสาวของตัวเองมาชิงงานแต่งของฉันไปได้ทำไมล่ะ เพราะฉันไม่มีที่พึ่ง เพราะแม่ของฉันเสียไปแล้วฉันไม่มีอะไรเหลือเลย ถ้าแม่ของฉันยังมีชีวิตอยู่ พ่อจะช่วยคนอื่นมาดูถูกฉันได้ยังไง ถ้าไม่ใช่เพราะเธอแม่ของเธอก็ไม่ตาย พ่อแล้ว เรื่องอัปยศที่เธอหนีตามผู้ชายไปฉันใช้เงินให้คนปิดปากแล้ว อีกปี2 ปีก็ไม่มีใครจำได้ ถ้าบ้านโฮรับเธอเป็นนางบำเรอได้นี่ก็คือทางออกที่ดีที่สุดของเธอแล้ว ต่อไปเธออย่ามาก่อเรื่องอีก จะได้ไม่ทำให้ฉันเสื่อมเสียชื่อเสียงตระกูลกัวกง ตอนนี้ยกเลิกการมั่น ยังรักษาชื่อเสียงของพวกเธอได้ ไม่อย่างนั้นเมื่อฉันก่อเรื่องในงานแต่งผูกพ่อขึ้นเกี้ยวไป ตอนนั้นชื่อเสียงของท่านโฮเย่และพ่อก็รักษาไม่ได้ ลูกหญิงตัวดีเธอกล้าดียังไง ถ้าคนยังกล้าเลยมีอะไรที่ฉันไม่กล้า การอ้าปากและปิดปากเป็นการฆ่า ก็มองชีวิตคนเหมือนย่าไม่รักษาความเป็นหญิง วันนี้ฉันจะตีเธอให้ตายไปเลยดีกว่าปล่อยให้เธอ สร้างปัญหาใหญ่ให้ตระกูลกัวกงในภายหลัง คุณไหนอยู่ เอาไม้เรียวมาครับ ลูกหญิงตัวดีคุกเข่าลง ไม่คุก ไม่อย่างนั้นก็ตีฉันให้ตายไปเลย ท่านกัวกงขอท่านโปรดยกโทษให้หนูหล่อนเธอไปช่วยคน โปรดยกโทษให้เธอ ไม่ต้องขอเขาฉันกลับมาพร้อมกับบาดแผลเต็มตัวเขาก็ไม่ถาม ว่าข้างนอกได้รับความอัปยศอะไรมาบ้าง แค่โยนข้อกล่าวหามากมายใส่ฉัน ยังจะบังคับให้ฉันเป็นนางบำเรออีก พ่อที่ดีของฉันจริงๆ ถ้าคืนที่แล้วฉันตายข้างนอกไปก็คงสมใจ ความตั้งใจของท่าน ทำไมฉันจึงให้กำเนิดลูกตัวดีอย่างเธอออกมา ทำเรื่องไร้ยางอายขนาดนี้ยังไม่ยอมรับการอบรมอีกดี เธอพูด เธอไปที่ไหนทำอะไรเมื่อคืน ถ้าฉันบอกว่าคืนนี้ไปช่วยคนที่เขาหมาป่าฆ่าหัวขโมยไปหลาย10 คน ถ้าฉัน โจรเขาหมาป่าดุร้ายเหมือนซื้อรัฐบาลส่งทหารไปหลายปี ยังปราบไม่รับเธอมีฝีมือแค่นี้ เธอให้ฉันเชื่อเธอยังไง อาจารย์อย่าทำร้ายพ่อและลูกสาว จีนิง รีบคุกเข่าขอโทษพ่อเธอ แม่ท่านตั้งใจดีแท้ๆเธอกล้าดีดแม่ท่านล้มอีก แค่นี้ก็หมดแรงแล้วหรือ ยังไม่โหดเท่าฉันเมื่อคืนที่ฆ่าพวกโจรบนเขาอีก นายเอาความกล้าในการขึ้นสนามรบฆ่าศัตรูออกมา มาสู้กับลูกสาวแท้ๆของนายสิ นาย ขอชีวิตนะท่านกัวกง กล้าหนาสิกล้ามาขัดขวางท่านกัวกงใช้กฎบ้าน ถ้าเจ้าเล่ห์กล้ามาทำร้ายคนของฉันต่อหน้าฉันอีก กล้ามาทำร้ายคนต่อหน้าฉันอีก ตีสิวันนี้ตีไม่ตายฉันความเป็นพ่อลูกก็จบกัน ฉันแค่ติดบุญคุณที่เกิดมานายไม่เคยเลี้ยงฉัน ตำหนักเป็นของแม่ฉันแค่กินข้าวนาย2 ปี วันนี้เรามาคิดกันให้จบ คุณหญิง ไม่ต้องขอเขา
นี่เป็นเรื่องระหว่างฉันกับท่านกัวกง เรียกพ่อก็ไม่เรียกอีก ดีวันนี้ฉันจะตีให้ตาย ถือว่าให้แม่ที่ตายไปแล้วของเธอได้รับรู้แล้ว ฉันตีให้ตายตีให้ตายตีให้ตาย คุณหญิง ตีให้ตาย ลูกหญิงกตัญญูนายปล่อยมือ 15 แส้นี้ฉันรับแล้วนี่ฉันก็ชดใช้หมดแล้ว จากนี้ไปถ้านายกล้าทำร้ายฉันแม้แต่นิด ฉันจะเผาวังกัวกงเฉินของนาย จินหนิงไม่ใช่แค่ฟ้อนรำมวยสวยๆเท่านั้นหรอ ทำไมแค่เพียงครั้งเดียวถึงทุบโต๊ะหินแตกได้ นายพระบรมราชโองการมาแล้ว ข้าพเจ้าเข้าเฝ้าพระองค์ เพิ่งมาถึงประตูวังก็ได้ยินเสียงตะโกนตีข้าหากันในหอ นี่กำลังตัดคดีใหญ่อะไรอยู่หรือ ลูกสาวสน ให้พระองค์ทรงระทึกขัดใจแล้ว ยังไม่ถอยไป ช้าก่อน ที่จะรับพระราชโองการยังมีคุณหญิงสาวเฉินที่สาม เฉินกัวกงเฉินจินหนิงรับพระราชโองการ โดยเทวองค์การประจักษ์ฟ้าสั่งการพระราชโองการตรัสว่า คุณหญิงเฉินจินหนิงแห่งวังกัวกงเฉินช่วยลูกชายของฮุยลินในแหล่งแชนรางวัลพิเศษ ทองคำ5,000 เหรียญ คุณต้องการอะไรเพื่อเข้าวัง ฉันเช่าเย่สอนลูกได้ดีมีคุณต่อสังคม เพิ่มเฟงฮิวกิวโอกองให้ 800 ครัวเรือนในเมืองอาหาร ฉันอยู่ในปักกิ่งมานานกว่า10 ปีแล้ว มีวันหนึ่งที่ถูกบล็อก ปกป้องประเทศ เจ้าหญิงอันหนิง ยังไม่ขอบคุณพระคุณ ข้าพเจ้ารับพระบรมราชโองการขอบคุณพระคุณ ข้าพเจ้าเด็กหญิงขอบคุณพระคุณอันยิ่งใหญ่ รีบลุกขึ้น ผู้มีพระคุณขององค์หญิงผิดอะไรถึงขนาดนี้ ท่านอ๋องผู้พิทักษ์ถึงได้ลงมือรุนแรงเช่นนี้ กราบทูลองค์หญิงภายนอกมีข่าวหรือว่าเธอทำลายชื่อเสียงตระกูล ข้าพเจ้าจึงลงโทษเล็กน้อย ที่แท้ก็ฟังแต่ข่าวลือข้างนอก ไม่แยกแยะถูกผิดก็ทำร้ายคน จินหนิงเธอทำไมไม่บอกว่าไปช่วยคน ถ้าเธอบอกพ่อเธอต้องชมเชยเธอจะได้ตีเธอไหม ใช่ถ้าฉันบอก เขาจะอดใจตีฉันได้ยังไง ฉันพาแพทย์หลวงมาด้วยให้แพทย์หลวงตรวจเธอให้ดี ต่อไปใครกล้าข่มเหงเธอมาหาฉัน ฉันเป็นธุระให้เธอ ขอบคุณองค์หญิง เกินไปจริงๆ โชคดีที่จริงถิงเร่งให้ฉันขอพระบรมราชโองการ ไม่อย่างนั้นไม่รู้เธอต้องทนทุกข์แค่ไหน ท่านแม่ทัพเฉิน ใช่พวกเธอส่งหุ้ยหลินมาที่วังองค์หญิง จริงถิงก็บอกฉันเป็นการส่วนตัว บอกว่าเธอหายไปทั้งคืนเกรงว่าจะถูกนินทา เลยให้ฉันรีบเข้าพระราชวังขอพระบรมให้เธอ จากชาติที่แล้วถึงชาตินี้ ท่านแม่ทัพเฉินช่วยฉันมา3 ครั้งแล้ว ตอนนี้เธอได้พระราชทานรางวัลต่อไปก็อย่าใจอ่อน ฉันให้องครักษ์อาโกอยู่กับเธอต่อไป เธอใช้ได้ตามใจ ขอบคุณองค์หญิงมาก กับฉันไม่ต้องเกรงใจหุ้ยหลินนี่ร้องให้งองแงจะหาเธอรอเธอหายดี ฉันจะให้จริงทิ้งพาเขามา พักสัก2-3 วันคราวนั้นเธออย่าเพิ่งรำคาญเสียงเขาละ จะเป็นไปได้ยังไงเจ้าชายไร้เดียงสาฉันชอบมาก เอาล่ะเธอพักผ่อนให้ดี รอหลังพระราชทานรางวัลอย่างเป็นทางการแล้ว ค่อยเข้าพระราชวังขอบคุณพระคุณ ครับ องค์หญิง จินหนิงช่วยเจ้าชายจริงๆหรือ ฉันอยู่ที่นี่พระบรมราชโองการก็ประกาศแล้ว ยศอ๋องผู้พิทักษ์ของท่านก็พระราชทานแล้วจะเป็นเท็จได้ยังไง หรือจินหนิงไม่เคยบอกท่าน วันนั้นที่ภูเขามาป่าเธอกับแม่ทัพอูจริง ช่วยลูกฉันด้วยกัน จินหนิงฆ่าหัวขโมยภูเขาหลาย10 คน แม่ทัพอูจริงเห็นกับตา ถ้าฉันบอกว่าคืนที่แล้วฉันไปที่ภูเขาหมาป่าเพื่อช่วยคนฆ่าหัวขโมยบนภูเขาหลาย10 คนคุณเชื่อไหม โจรบนภูเขาหมาป่าโหดเหี้ยมเหมือนเสือ ทางการส่งทหารไปหลายปียังปราบไม่ได้ ด้วยฝีมืออันอ่อนหัดของคุณ คุณให้ฉันเชื่อคุณได้ยังไง ที่จริงจินหนิงไม่ได้โกหก ฉันเข้าใจเธอผิด แล้วนักศึกษาที่คุณพูดถึงล่ะ ฉันไม่รู้เหมือนกันฉันก็แค่ได้ยินคนนอกพูด ถ้านดยุคนี้เป็นเรื่องในครอบครัวของท่านหม่อมฉันไม่ควรพูดอะไร แต่ถ้านดยุคหญิงมีลูกสาวแค่คนเดียว
ท่านจะทนได้ยังไง องค์หญิง ไม่กลัวองค์หญิงจะหัวเราะปีเหล่านี้ จินหนิงใช้ชีวิตอยู่ในไร่พอเห็นเธอ ฉันก็คิดถึงว่าอาจารย์ตายยังไง โง่จริงๆ ตอนที่ท่านหญิงตั้งครรภ์เธอ แพทย์หลวงบอกว่าอาจคลอดยาก แต่ท่านหญิงยังยืนยันจะคลอดเธอออกมา เห็นได้ว่าท่านหญิงรักเธอมาก ถ้าท่านหญิงรู้ใต้ดิน ลูกสาวที่เธอใช้ชีวิตแลกมา ถูกปฏิบัติอย่างโหดร้าย วิญญาณก็คงไม่สงบ ฉัน หม่อมฉันมีลูกชายแค่คนเดียวคือหุยหลินตอนเขาถูกจับไปหม่อมฉันอยากจะเอาชีวิตตัวเองไปแลกท่านดยุกท่านกับจินหนิง โหดร้ายและใจร้ายเกินไป ท่านไม่ต้องตามมา ท่านดยุกอาจารย์ จินหนิงบาดเจ็บหนัก ขนาดนี้เลยหรือ จินหนิง เรื่องนี้เป็นความผิดของพ่อเองเธอพักฟื้นก่อน ถ้ายังอยากแต่งงานกับตระกูลโหวพ่อจะไปต่อรองให้ ไม่ต้องพูดถึงอย่างอื่นตำแหน่งภรรยาหลวงพ่อต้องต่อรองกลับมาให้ได้ ฉันไม่ต้องการสิ่งที่ไม่ได้เป็นของฉัน ฉันแค่อยากได้ของที่เป็นของฉันคืนมา ของเธอ สินสอดของแม่ฉัน แน่นอนว่าเป็นของเธอ แต่ตอนนี้อยู่กับแม่เธอ กับแม่เลี้ยงและย่าของเธอ ส่วนของตระกูลจังซุน ฉันต้องการคืนมาตอนนี้ส่วนที่ย่าทำ ถ้าพ่อยังคิดถึงความสัมพันธ์เล็กๆน้อยๆกับแม่ฉัน ก็ขอให้พ่ออย่าเข้าไปยุ่งกับสิ่งที่ฉันทำ ฝ่ายคุณนายนั้นพอได้สั่งการไปแล้ว เธอยังให้คุณไม่มีปัญหาแต่ฝ่ายคุณยายของคุณ ตอนนี้เธออยู่ไกลถึงน่านเจ้าร อเธอกลับมาแล้ว เธอจะยกสมบัติของแม่คุณทั้งหมด ให้ลูกชายแท้ๆของเธอส่วนคุณพูดแล้ว ก็แค่ลูกเลี้ยงที่ไม่มีสายเลือดกับเธอ แล้วฉันล่ะ พูดไร้สาระคุณยายจะโลภสมบัติแม่คุณได้อย่างไร ให้ลุงคุณนะพ่อจะถือว่าคุณสติไม่ดีตอนนี้ อย่าพูดจะไร้สาระอีก คุณก็ยังไม่เชื่อฉัน เรื่องช่วยชีวิตราชนิกุลฉันให้หายทางไป แจ้งคุณแล้ว รอคุณมารับช่วงสร้างผลงาน น่าเสียดายผู้จัดการแค่อยากใส่ร้ายฉัน จะสนใจคุณสร้างผลงานหรือไม่ก็ไม่สน แม้ฉันจะสู้จนบาดเจ็บกลับมา แค่เพราะเขาจับน้องไหทางมาหาว่าฉัน คุณก็เชื่อคำเขาหน้าขันจริง ฉันจะรู้ได้อย่างไรว่าเขากล้าทำถึงขนาดนี้ ๆ มีพี่น้องตระกูลจังซุนค้ำหลัง เขาจะไม่กล้าหรือถ้าฉันตาย จางซุนเหยียนก็จะแต่งงานเข้าตระกูลโฮเจียงหนิงได้อย่างราบรื่น ตระกูลจางซุนนั้น ก็จะได้ขึ้นสูงตามน้ำ ไม่แปลกที่ฉันทำดีกับจังซุนป๋ามาตลอด เขาไม่สนใจมันกลับกลายเป็นว่าเขาย้ายไปนานแล้ว คิดจะแต่งงานกับตระกูลโฮเจียงหนิงแล้ว เรื่องนี้พ่อจะจัดการให้คุณ จัดการแค่กลัวตระกูลจังซุน จะขึ้นมาข่มหัวคุณฉันในอดีต กลับอยากได้ความรักจากคนแบบนี้น่าเศร้าจริง น่าเศร้าจริง คุณหญิงสามเจ้าตระกูลมีคำสั่งให้คุณจัดการเขา จะเอาขาหรือแขนก็ตามคุณ พอแล้ว ตอนนี้ไม่แสดงอำนาจแล้วหรือ คุณหญิงสามจะตีก็ตี ไม่ต้องพูดมาก ตี ผู้จัดการเห็นมามาก ถ้าฉันสู้จนได้ผลงานช่วยราชนิกูลปรับโจร ถ้าคุณท่าศักดิ์คนไม่รู้จะชดเชยผลงานได้ไหม ผลงานที่คุณหญิงสามสู้จนตายได้กลับใช้ค่าคนไม่สำคัญหน้าขันจริงๆ ยังไม่เก็บของขวัญนี้ไว้บางทีอาจได้เข้าตระกูลโฮอีก ก็ตามความหมายคุณคือฉันควรใช้ผลงานนี้ บังคับให้ตระกูลโหจิ้งจังซุนหยันแต่งงานกับฉันอย่างสมเกียรติ คุณ พอแล้วไปเถอะ คุณ ไปดูหน่อย ครับ เจ้านายอย่างที่ท่านคาดไว้ผู้จัดการกลับไป ก็จะฆ่านางบำเรอของเขา ตอนนี้คนถูกช่วยไว้แล้ว
และทางตระกูลโหเจียงหนิงมีข่าวใหม่มาต้องการจางซุนหยันให้ยอมเป็นนางบำเรอก่อน คุณนายโหเจียงหนิง เป็นคนที่รู้จักพลิกแพลงตามสถานการณ์ดี แต่จางซุนปา จะยอมให้ลูกสาวเป็นนางบำเรอได้อย่างไร จางซุนปาไม่ยอมแน่นอน แต่คุณนายโหเจียงหนิง สั่งให้คนไปที่คฤหาสน์ของนายพลเพื่อพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้หรือเริ่มเป็นนางบำเรอหรือไม่ก็แยกทางกัน ดูเหมือนตระกูลโหเจียงหนิงกำลังรอให้ผู้หญิงคนที่3เริ่มเป็นหญิงสาว เป็นเพียงตัวตนของเจ้านายของมณฑลของเรา และข้าช่วยลูกชายของหุยหลิน แต่ไฟยังไม่แรงพอ ถ้าจะให้ตระกูลจางซุน กับจางซุนหยันร้อนใจ ฉันต้องเติมไฟอีก คุณนีคุณหลีมาแล้ว มาถูกจังหวะดี จินหนิงเธอมาแล้ว คุณหลี่มาเยือนมีอะไรให้รับใช้ เราเมื่อไหร่จะแต่งงาน เราไม่ได้ยกเลิกการมั่นแล้วหรือ คุณหลี่ถามแบบนี้หมายความว่าอะไร นั่นเป็นแค่ความเข้าใจผิด คุณไม่อยากแต่งกับฉันจริงๆ ก็ไม่ต้องฝืน ฉันเฉินจินหนิงก็ไม่จำเป็นต้องแต่งกับคุณ หลี่เหลียงเซิงฉันไม่ชอบคุณ ฉันจินหนิง เธอมีสิทธิ์อะไรไม่ชอบฉัน แค่จางซุนหยันแบบนี้ คุณยังชอบแล้วทำไมฉันต้องชอบคุณ หยันไม่เหมือนเธอปากจัด ใจร้าย งั้นก็แต่งกับเธอสิมาหาฉันทำไม ถ้าไม่เพราะพ่อฉันจะมาหาเธอทำไม ยังมีผู้หญิงอย่างคุณแม้จะให้เปล่าๆ ฉันก็ไม่เอาด้วย งั้นก็ใส่หัวไปซะ คุณ ชีลู่ส่งแขก ลีกองซีเชิญครับ ไม่คิดว่าเชนจินิง เขาช่วยลูกชายของวิลิน และได้รับการขนานนามว่าเป็นเจ้านายของมณฑลตอนนี้เทียบจองเซยันอีออร์ไม่รู้สูงสักกว่าเท่าไหร่ลิงเกอร์แม่รู้ว่าลูกชอบจองเซยันอีออร์แต่ตอนนี้เชนจินิง ช่วยลูกได้มากแถวพ่อลูกก็ชนะแล้วกำลังจะกลับเข้าพระนางถ้าให้ท่านรู้เรื่องเหล่านี้ ต้องโกรธลูกแน่ เจนิง เมื่อกี้ฉันหุนหารพวกคุณจะยังไง ถึงจะยอมคืนดีกับฉัน ฉันมีแค่ประโยคเดียว เว้นแต่จางซุนหยันจะเป็นนางบำเรอ ไม่อย่างนั้นไม่ต้องคุยกัน เย็นเป็นนางบำเรอคุณเต็มใจ ตราบใดที่เธอเป็นนางบำเรอฉันจะแต่งงานกับโฮฟู่ ส่วนว่าจะเข้าราชสกุลไหน จะแต่งกับใคร รอก่อน ดี รอฉันนะ รอฉัน ตอนนี้ไฟพร้อมแล้ว รอจองซันและจองซยันอีออดกระโดดเข้ามา อะไรนางตัวเล็กนั่นพูดจริงเหรอ ใช่ก่อนหน้านี้ เธอพูดแล้ว เพื่อเข้าสู่คฤหาสน์ด้วยการช่วยลูกชาย ตอนนี้ลีกองซีก็ยอมแล้ว เสียแรงเย็นอีออร์ตั้งใจจะอยู่กับเขาลีเยงชิงคนนี้ก็ไร้ซึ่งน้ำใจเกินไป ไม่ได้เย็นอีออร์ตั้งท้องมานักต่อนัก ชอบโดยคุณนายเจียนหนิงโฮถ้าให้นางตัวเล็กนั่นแต่งเข้าไปก็เท่ากับเสียที ท่านผู้หญิงไม่สามารถลากได้อีกต่อไปจองนิงโฮตอนนี้เป็นทหารที่ร้อนแรง ครั้งนี้หากกลับมาด้วยความดีความชอบต้องได้ตำแหน่งสูง มีอำนาจเหนือโจตามที่ฉันเห็นก่อนที่โฮเย่จะกลับไปปักกิ่ง ให้สาวโตเข้าบ้าน หากท้องนี้เป็นลูกชายจะเป็นลูกชายคนโต ส่วนด้านเชนจินหนิง ตราบใดที่เธอไม่มีลูก 3 ปีผ่านไปก็สามารถหย่าด้วยเหตุไม่มีบุตรได้ถึงตอนนั้น เธอจะต้องอยู่ใต้อำนาจเราอย่างแน่นอน ถ้าไม่พูดฉันก็ลืมไปเลย สูตรยาที่ทำให้คนไม่มีลูกสืบสกุลนี้ เธอยังเกรงกลัวพี่สาวใหญ่เสมอถ้าพี่สาวใหญ่บอกเธอว่า นี่เป็นยาบำรุงร่างกายเธอต้องกินแน่นอน ใช่เธอเชื่อฟังคุณหญิงใหญ่มากที่สุด สมัยก่อนตอนคุณหญิงใหญ่ยังไม่ได้แต่งงาน เธอชอบติดตามคุณหญิงใหญ่ตลอดจำได้ว่าหลังคุณหญิงใหญ่แต่งงานแล้ว เธอยังร้องให้หลายวัน คุณส่งคนไปยังจวนอูอานโฮให้จริงด้วยหาเวลาว่างกลับมาสักครั้ง แล้วนางหลิวในจวนคุณก็ควรไล่ออกไป เห็นคุณมีอันตรายกลับหลบซ่อนตัวไร้สำนึกจริง ท่านวางใจเถอะข้าพเจ้าได้สั่งให้คนลากเธอไปสุสานทิ้งศพแล้ว ฟังเรียบร้อย ๆ ท่าน เข้าเฝ้าพระจักรพรรดิไม่ควรชักชาเธอยังไม่เตรียมตัวพร้อมหรือ
กลับท่านกงเอ๋ยคุณหญิงที่3บอกว่าไม่มีเสื้อผ้าที่เหมาะสม ตอนนี้เร่งจัดหาก็ไม่ทันแล้วเกรงว่าจะไม่สามารถเข้าเฝ้าพระจักรพรรดิได้ดังนั้นจึงขอให้ท่านกงเอ๋ยช่วยขอพระคุณแทน ทำไมถึงไม่มีบัญชีรายไตรมาสข้าพเจ้าก็ดูมาแล้ว แต่ละไตรมาสนั้นซื้อเสื้อผ้าให้เธอต้องใช้ถึง300 ตำลึงพวกนั้นสวมใส่ไม่ได้หรือยิ่งกว่านั้นวันนี้รางวัลพระราชทานมา ในพระบรมราชโองการระบุชัดให้เธอเข้าเฝ้าขอบพระคุณเธอไม่ไป นั่นไม่ใช่การไม่ใส่ใจฮ่องเต้หรือข้าพเจ้าจะไปเลือกเสื้อผ้าให้เธอเองเสื้อผ้าล่ะ ท่านพ่อก็เห็นแล้วไม่ใช่หรือ แต่ละไตรมาสใช้เงินหลายร้อยตำลึงซื้อเสื้อผ้าให้เจ้าเอาไปซ่อนไว้ไหน ใช่เอาไปซ่อนไว้ไหนกัน ท่านกงเอ๋ยโปรดทราบแม่บ้านไม่เคยให้คุณหญิงซื้อเสื้อผ้าใหม่แม้แต่ชุดเดียวที่พอจะสวมใส่ได้มีแค่ไม่กี่ชุดนี้ เป็นของคุณหญิงที่นำกลับมาจากชิงโจว สินสอดของแม่เจ้าก็ย่อมเป็นของเจ้าเพียงแต่ตอนนี้อยู่ในการดูแลของแม่เจ้า อยู่ในการดูแลของคุณแม่ลิงและคุณย่า ส่วนของตระกูลจังซุนข้าพเจ้าต้องการคืนเดี๋ยวนี้ เป็นไปได้หรือที่ตระกูลจังซุนแอบทำบัญชี จึงไม่แปลกที่จินหนิงรีบร้อน จะเอาสินสอดแม่ของเธอกลับคืน เจ้าไปที่ห้องคุณหญิงใหญ่เอา2 ชุดเสื้อผ้าใหม่ มาให้เธอสวมก่อน พรุ่งนี้ให้เจ้าผู้จัดการ มาที่นี่ทำเสื้อผ้าใหม่สัก2-3 ชุดให้เธอ ใช่ รีบเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วตามพ่อเข้าไปเฝ้าพระองค์ ขอประทานโทษท่านดุ ยังไม่ได้แสดงความยินดีกับท่านแม่ทัพ อาการบาดเจ็บของท่านหญิงที่3เป็นอย่างไรบ้าง ดีขึ้นมากแล้ว การเข้าเฝ้าไม่ควรรอช้ารีบไปกันเถอะ ยานี้กินเช้าเย็นเม็ดละครั้ง ท่านหญิงอันหนิงกรุณายกหน้าขึ้นให้ข้าพเจ้าดู คราวนี้คุณฆ่าโจรในภูเขาหมาป่าและช่วยลูกชายของหุยหลิน จริงๆแล้วทั้งสวยทั้งเก่งกล้าหาญไม่มีใครเทียบ ไม่ทราบว่าเรียนมาจากอาจารย์ท่านใด ขอพระราชทานทราบพระองค์หญิงเล็กเรียนมาจากท่านอี้หลิง จริงหรือ ใช่ ท่านอี้หลิงคือใครทำไมพระองค์ถึงประหลาดใจขนาดนี้ พระองค์หญิงเล็กแค่รู้จักท่ามวยสวยๆไม่กี่ท่าดนตรีหมากรุกหนังสือการเย็บปักถักร้อยไม่ชำนาญศัพท์อย่างยากที่จะเข้าตา จริงๆแล้วข้าพเจ้าสอนลูกไม่ดีเจ้าหน้าที่ฉัน ถ้าหากพระพันปีหลวงได้ยินคำพูดของเจ้า คงจะทรงพระพิโรธพระพันปีหลวงตรัสเสมอว่าสตรีก็สามารถเป็นแม่ทัพได้เพียงแต่ถูกขัดขวางด้วยสายตาของคนทั่วไป ไม่มีโอกาสเท่านั้น ตรัสถูกต้องพระพันปีหลวงตรัสถูกต้องดีแล้ว พวกเจ้ากลับไปก่อนข้ากับจิ้งถิงยังมีเรื่องจะคุยกันข้าพเจ้าถวายบังคมลากลับจิ้งถิงเจ้าคิดว่าฉันจิ้นหนิงคนนี้เป็นอย่างไร ทั้งสวยทั้งเก่งกล้าหาญและมีแผนการแตกต่างจากสตรีทั่วไป แล้วถ้าเทียบกับน้องสาวของท่านรองเสนาบดีฉันล่ะข้าได้ยินมาว่าท่านรองเสนาบดีฉันตั้งใจจะให้เจ้าเป็นพี่เขยเพื่อให้สนิทสนมกันยิ่งขึ้นแม้แต่วันเดือนปีเกิดก็ให้คนดูดดวงให้แล้ว ชาติก่อนเฉินซิงหรูมั่นกับท่านแม่ทัพแล้วพี่ดึกแต่งงานเป็นภรรยาน้อยของท่านหลวงวนหนานกงหุยหยุนจนเป็นที่โจษจันไปทั่วเมืองทำให้ท่านแม่ทัพกลายเป็นตัวตลกของทั้งเมืองแต่ไม่มีใครรู้ข่าวลือที่ว่าเขาไม่เคารพแม่เลี้ยงเที่ยวเตร่ในซ่องโสเพณีทั้งหมดเป็นเรื่องที่พี่สาวของหลี่เหลียงเซินชื่อหลี่ฉีหลงแพร่กระจายออกไปเธอปลุกปั่นให้น้องสะใภ้ของตัวเองแต่งงานต่ำก็เพื่อแย่งชิงทรัพย์สมบัติที่ตระกูลเฉินทิ้งไว้ท่านแม่ทัพช่วยชีวิตข้ามาหลายครั้งหรือว่าข้าจะยืนดูเฉยๆให้เขาเดินตามรอยชาติก่อน ที่ภูเขาหมาป่าเกิดเรื่องมากมายขนาดนี้ครั้งนี้ข้าผิดจริงๆที่เข้าใจผิดจินหนิงทราบไหมว่าท่านอี้หลิงคือใคร ทำไมท่านกงกวงไม่ไปถามนางซานด้วยตัวเองล่ะ พูดตามตรงนะบางคำพูดฉันถามเธอไม่ค่อยออก ถ้ามีโอกาสในอนาคตข้าพเจ้าจะเป็นคนนำให้ท่านพบ จริงถิงไม่ยอมบอกละเอียดหรือว่าคนนี้มีสถานะพิเศษอะไรหรือเปล่าช่างเถอะอาจารย์ของจินหนิง
ไม่ใช่คนสำคัญอะไรหรอก หลานชายจริงๆแล้วหวังว่าท่านสู่จะกลับมาบ้านเมืองเร็วๆ ในฐานะผู้บัญชาการหนานเจียน มีเขาอยู่คงจะกดดันบางคนได้แน่ ท่านสู่จะกลับมาแล้ว จริงเหรอ นั่นก็ดีจริงๆ หวังว่าเมื่อเขากลับมา คุณยังยิ้มได้แบบนี้ พ่อข้าพเจ้ากลับไปที่ห้องก่อน ท่านผู้เฒ่าข้าพเจ้ากำลังจะไปหาท่านพอดี เมื่อกี้ข้าพเจ้าเห็นเงินรางวัลจากวังลงมาแล้ว ทองคำ5,200นี้ท่านว่าพวกเราจะเก็บไว้ในคลังดี หรือจะเอาไปฝากธนาคารดี ไม่ให้จีนหนิงหรอก จินหนิงยังไม่ได้แต่งงานตามธรรมเนียมก็ต้องให้กลางครัวดูแล รอเธอแต่งงานแล้วพวกเราค่อยเอามาให้เธอเป็นของสมรส เพราะนั้นคุณก็คิดจะยักยอกเงินรางวัลของเธอจริงๆสินะ จินหนิงยังไม่ได้ออกเรือนตามธรรมเนียมก็ต้องให้บ้านดูแล อีกอย่างบ้านกงกงของพวกเราตอนนี้เหลือแต่เปลือกเปล่า ได้ทองพวกนี้มางานแต่งของจูเออคราวหน้า ก็จะใหญ่โตได้เพื่อเพิ่มหน้ากับท่านด้วย ไรนะแต่ร้านค้าที่อาจารย์ทิ้งไว้ก่อนหน้านี้ ไม่ใช่มีเงินทุกเดือนเหรอทำไมถึงเหลือแต่เปลือกเปล่าล่ะ ไร่นา2 ปีนี้แล้งตลอดจะมีรายได้อะไรสำหรับการจัดการที่ไม่ดีของร้านค้าในช่วงหลายปีที่ผ่านมาธุรกิจไม่ดี แค่พอประทังชีวิต บางครั้งยังขาดทุนต้องเอาเงินจากกลางครัว ไปหมุนเวียน ถ้าจัดการไม่ดี ก็คืนให้จินหนิงไปซะยังไงมันก็เป็นของที่แม่เธอทิ้งไว้ ยังไงก็ต้องคืนให้เธออยู่ดี คืนให้แล้วจะได้ยังไง จินหนิงยังไงก็ต้องแต่งออกไป ถ้าเธอเอาทรัพย์สมบัติพวกนี้ไปด้วย แล้วจุเอ๋อจะทำยังไง เขาเป็นชายชาตรีต้องสร้างสมบัติด้วยมือเท้าของตัวเองจะมาคิดถึงของสมรสของอดีตภรรยาเองได้ยังไง เมื่อก่อนข้าเองก็ยังได้เป็นกงกวดด้วยตัวเองเลย ถ้าอยากมีทรัพย์มีอำนาจก็ต้องไปแสวงหาด้วยตัวเอง แล้วคุณหมายความว่า แม้แต่ตำแหน่งสืบทอดเขาก็ไม่ให้เขา แต่เขาคือลูกชายของท่านนะ ใช่ซุยออนคือลูกชายของฉัน แต่จินิ่งก็คือลูกสาวของฉันเช่นกัน และเธอยังเป็นลูกของหญิงที่ฉันรักที่สุด แต่ตลอดหลายปีที่ผ่านมาฉันกลับทิ้งเธอไว้ข้างหลัง ในบัญชีที่ท่านให้ฉันอยู่ทุกฤดูกาลมีรายจ่ายหนึ่งที่ใช้สำหรับซื้อเสื้อผ้าและเครื่องประดับให้จินิ่ง แต่ฉันเพิ่งไปที่สวนดอกแพรมา ฉันเห็นว่าเธอมีเสื้อผ้าไม่กี่ชุด แล้วเสื้อผ้าเหล่านั้นท่านให้ใครไป 10 กว่าปีที่แต่งงานกันท่านกลับไม่ไว้ใจฉัน ใช่ฉันไม่ไว้ใจท่าน ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นไร่หรือร้านค้าภายใน3 วัน ฉันต้องการเห็นท่านคืนทุกสิ่งที่เอเชนทิ้งไว้ ทั้งหมดให้กับจินิง ให้คนจัดสวนเยาทิ้งให้เรียบร้อย ฉันจะย้ายไปอยู่ที่นั่นสวนเหยาถิง เป็นที่อยู่ของนางแพทย์สยาชนตอนยังมีชีวิต ตอนนี้ฉันยังมีชีวิตอยู่ที่นี่ เขากลับจะไปอยู่ที่สวนของคนตาย ดีไปแล้วก็อย่ากลับมาอีก แต่อย่าหวังว่าฉันจะคืนสิ่งที่อยู่ในมือ ฉันไม่เพียงแต่จะไม่คืนแต่ทองคำเหล่านั้นฉันก็จะเอาไปด้วย พี่สาวอย่าไปขัดแย้งกับเขาตอบรับไปก่อน สิ่งเหล่านี้แม้ว่าท่านจะคืนออกมา ไอ้ตัวเล็กนั่นไม่ได้รับพร ท่านพูดถูกคนที่กำลังจะตายถึงฉันจะให้เธอมากแค่ไหน สุดท้ายก็จะกลับมาอยู่ในมือฉัน ให้คนไปเรียกจิงรูอีกลับมาหน่อย ยานี้กินเช้าเย็นเม็ดละครั้ง บุญคุณนี้ไม่รู้จะตอบแทนอย่างไร คุณหญิงสามแม่ทัพเฉินและลูกชายหุยหลินอยู่ที่นี่ พี่จินิง น้องสาวของนายพลเฉิน ไม่เหมาะกัน พี่จินิงอะไรคือคู่ที่เหมาะสม พี่กับพี่จิงทิงเป็นคู่ที่เหมาะสมไหม อย่าพูดเพ้อเจ้อ ขอบคุณ แต่ชื่อเสียงฉันไม่ดีมีสตรีสูงศักดิ์ยอมลงมาแต่งงาน ก็ถือเป็นเกียรติอย่างยิ่งแต่เรื่องนี้ ฉันจะพิจารณาอีกครั้ง ส่วนเล่งเชงถ้าท่านมีทางเลือกที่ดีกว่าก็ลองดูอีกที พวกท่านเล่นกันไปก่อนฉันจะมารับทีหลัง ดี พี่จินิง พี่จิงติ้งจะแต่งงานแล้วหรือ ได้ยินว่าใช่ พี่จิงติ้งดูเก่งกล้ามากเลย ทำไมเธอไม่แต่งงานกับพี่จิงติ้งล่ะ ฉัน อืม
จริงหรือเธอต้องช่วยแม่นะ ร้านค้าและไร่ที่เจินซื้อทิ้งไว้ ตอนเธอแต่งงานไปแล้ว แม่ให้เป็นสินสอดไป1 ใน 3แล้ว ที่เหลือต้องเก็บไว้ให้น้องชายเธอ จะเอากลับคืนไปได้ยังไง ตอนนี้แม่อยู่ที่บ้านบ่ออูอัน ต้องพึ่งไร่และร้านค้าเหล่านี้เพื่อใช้จ่ายและติดต่อ จะคืนให้เธอไม่ได้เด็ดขาด ลูกพี่ลูกน้องตัวใหญ่ตอนนี้กลายเป็นหัวหน้ามณฑลด้วยตัวเธอเอง ตอนนี้ฉันภูมิใจมากที่ต้องบังคับให้ฉันเป็นนางบำเรอ บ้านโหเจียงหนิงส่งของมั่นหมาแค่นี้ ใช่ภรรยาโหเจียงหนิงบอกว่าเตรียมพิธีตามกฎของนางบำเรอ รอให้เลือกวันดี แล้วจะรับนางจางซุนเข้าบ้าน นางบำเรอแบบไหน ฉันจะพบพี่เหลียงเซิง คุณหลีก็มีความคิดเช่นเดียวกัน แม่เยี่ยนเอ๋ยแล้วไงล่ะ ตอนนี้ฉันกลับมาแล้วจะยอมให้เธอหยามฉันไม่ได้ ไม่ต้องกังวลวันนี้เรื่องของเธอฉันจะจัดการให้เรียบร้อยเธอไปที่ห้องฉันหยิบเสื้อผ้าเก่าๆของฉัน รวมทั้งผ้าเก่าที่ฉันนำกลับมาเมื่อวันนี้ ส่งไปให้น้องสาวคนที่3ทั้งหมดส่งของเก่า เธอจะสนใจไหมเสื้อผ้าของฉันถึงจะเป็นของเก่า แต่เนื้อผ้านั้นดีมาก เธออาจไม่เคยได้สัมผัสเลย ฉันให้ของเก่าเธอสัก2-3 ชุด เธอต้องดีใจมากแน่ เหนื่อยแล้วก็พักผ่อนสักหน่อย คุณหญิงพี่สาวใหญ่นำพี่น้องสาวมาเยี่ยมน้องสาวคนที่3 พี่มาเยี่ยมเธอ ไหถังดูแลท่านชายให้ดี พี่จินหนิงพี่สาวใหญ่ใจดีกับเธอมาก นี่เป็นผ้าชั้นดีทั้งหมดเลย ถ้าเธอชอบเอาไปทั้งหมดเลย ไม่ได้นะพี่สาวใหญ่ ตั้งใจนำมาให้เธอโดยเฉพาะ น้องจินหนิง เสื้อผ้านี้เป็นของพี่ แม้จะใส่แล้วแต่เนื้อผ้าดีมาก พี่คิดถึงเธอเสมอยานี้พ่อสามีฉันให้หมอลาวงจัดให้พิเศษ เพื่อเสริมสร้างร่างกายและเพิ่มพลังภายใน พี่สาวรู้ว่าวังองค์ชอบฝึกฝนศิลปะการต่อสู้พี่เลยขอให้พ่อคุณจ่ายยามากขึ้นให้คุณกิน คนใช้ในห้องคุณอยู่ไหน คุณหญิงใหญ่มีอะไรจะสั่งไหมคะ ยานี่เป็นยาของคุณหญิง3สำหรับบำรุงร่างกาย คุณต้องจำให้ดีนะต้องต้มยาให้คุณหญิง3กินทุกวัน ถ้าขี้เกียจระวังฉันจะถลกหนังคุณออกมาหม่อมข้าจดจำแล้ว กิมหลิงวันนี้มานี่มีอีกเรื่องหนึ่ง เย็นคุณกับหลีเหลียงซึ่งเป็นอะไรกันแน่ พี่สาวใหญ่ฉันกับคุณหลีแค่หลงไหลชั่วขนาดหนึ่ง ฉันรู้ว่าฉันผิดแล้วพี่รู้ว่าผิดแล้วก็ดี ถ้าไม่เห็นแก่พี่ชายแม่ฉันฆ่าคุณก็ไม่ผิด รีบขอโทษพี่สาวของคุณสิ พี่สาวกิมหลิงขอโทษฉันเถอะนะ ฉันรู้ว่าผิดจริง คุณไม่ผิดหรอกคุณกับลีเหลียงเซิง คู่ชู้รักใคร่กันเองเกือบทำให้ฉันพลาดความสัมพันธ์ดีคุณลูก ๆ พี่สาวกิมหลิง คุณแต่งงานเข้าบ้านโหกับฉันเธอภายหลังคุณเป็นภรรยาหลวง ฉันเป็นภรรยารองฉันจะเคารพคุณ ภายหลังเรารับใช้สามีด้วยกันดีไหม รู้ว่าผิดก็ดีจำสิ่งที่พูดวันนี้ไว้ ภายหลังแต่งเข้าบ้านโหด้วยกันกิมหลิงเป็นภรรยาหลวง คุณเป็นภรรยารองทุกเรื่องต้องฟังเธอดี น้องกิมหลิงพี่สาวรอคอยคุณ แต่งงานกับคนดีๆ เจียงหนิงโหตอนนี้ในเมืองหลวง เป็นที่ต้องการมาก ลีเหลียงเซิ่งแม้ยังไม่เก่ง แต่ก็เป็นลูกชายคนเดียวของเจียงหนิงโห มีบิดาคอยดูแล ส่วนเฉินจิงถิงเป็นลูกบุญธรรม แบ่งมรดกและตำแหน่งไม่ต้องกังวล คุณแต่งไปแล้วมีลูกชายสัก2-3 คน ต่อไปก็ได้ใช้ชีวิตสุขสบายร่ำรวย ดีนะ แต่วันนี้ฉันได้ยินแม่บอกว่า จะเอาทุ่งนาและร้านค้าของแม่คุณมาให้คุณ พี่สาวคิดว่าคุณเพิ่งแต่งงานต้องปรนนิบัติพ่อตาแม่ยาย ยังต้องดูแลบ้านจัดการงานคงรับมือไม่ไหว ไม่ให้พี่สาวช่วยดูแลแทนชั่วคราวดีไหม กิมหลิงคุณน่าจะไว้ใจพี่สาวได้นะ พี่สาวพูดไม่ถูก ไหนไม่ถูกอย่าบอกว่าคุณคิดว่าฉันอยากได้เงินคุณนะ
ข้อแรก เรียกผิดแม่คุณไม่ใช่แม่ฉัน และแม่ฉันคุณก็ต้องเรียกแม่อย่างเคารพ นี่คือความแตกต่างระหว่างลูกเมียหลวงกับเมียน้อยข้อ 2 คืนมาให้ฉัน แทนที่จะให้ฉัน นี่คือสินสอดของแม่ฉันไม่ใช่ของคุณ แม้แต่กงก๊กฟูก็ไม่มีสิทธิ์ข้อ 3 ไร่และร้านค้าให้ใครจัดการก็ได้ แต่คุณจัดการไม่ได้หญิงที่แต่งงานแล้วต้องฟังสามี ตอนนี้พี่สาวคนโตเป็นภรรยาของผมแล้ว จะมาดูแลสินสอดของแม่ฉันได้ยังไง ข้อ 4 คุณพูดถูกฉันไว้ใจคุณไม่ได้จริง คุณหมายความว่ายังไงกล้าพูดอีกทีไหม ๆ ฉันพูดชัดเจนแล้วถ้าคุณคิดไม่เป็น ก็อย่าออกมาทำให้ขายหน้า คุณจิ้นหนิงหรือคุณทำแบบนี้ได้ยังไง พูดกับพี่สาวคนโตแบบนี้ คุณทำอะไร พี่สาวตกใจทำไมฉันแค่เอาเสื้อผ้าเหล่านี้ให้บอกตัวเอง คุณหมายความว่ายังไง ฉันพูดผิดเหรอ ถ้าคุณชอบเก็บของที่คนอื่นทิ้ง คงไม่รังเกียจเสื้อผ้าเก่าของพี่สาวหรอก เสื้อเก่าคู่กับรองเท้าเก่าคู่กันดี ดีเลยเฉินจิ้นหนิง ตอนนี้คุณไม่ฟังฉันแล้ว ได้ฉันจะไปบอกพ่อจัดการคุณ ไปสิยาที่คุณให้ฉันมาหน้า ไม่รู้หมอหลวงคนไหนสั่งพอดีอีก2 วัน ไปกับเจ้าหญิงพิงอัน ให้เขาสั่งเพิ่มอีกสักหน่อย ยานั้นคุณไม่มีสิทธิ์ใช้ฉันเอาไปแล้วสื่อริ่วเอายาของฉันคืนมา พี่สาวเก่งจริงนะคนก็แต่งงานออกไปแล้ว ยังรู้ชื่อสาวใช้ใหม่ในห้องฉัน ฉันแค่เป็นห่วงน้องสาวเลยไปถามมา คนในห้องน้องสาวดูว่าไว้ใจได้ไหม ความดีคิดว่าเป็นร้ายอย่าคิดว่าทำดีนิดหน่อย แล้วจะห่อได้ในกรงกระฟูนี้ ยังไม่ถึงตาคุณเป็นใหญ่ ส่วนเรื่องแต่งงานกับโฮฟูคุณก็ปฏิเสธไม่ได้ตราบใดที่แม่ยังมีชีวิตอยู่ คุณก็ต้องฟังท่าน เราไปกันเถอะ คุณหญิงเอาเสื้อผ้าเหล่านี้ไปทำยังไง ทิ้งไปให้หมด ตอนนี้จังซุนเหยียนเหมือนหนูตกถังข้าวสารแล้ว เธอยิงพยองขนาดนี้ จะยอมเป็นเมียน้อยได้ยังไง ฉันแทบรอไม่ไหวแล้วอยากเห็นไม้ตายของพวกเธอ ไม่คิดเลยว่าเจ้าหญิงน้อยนี่จะกล้าขนาดนี้ แม้แต่คำพูดของฉันก็ไม่ฟังแล้ว พี่ใหญ่แล้วเราจะทำยังไงดีล่ะฉันต้องไปเป็นเมียน้อยจริงๆเหรอ แล้วจะมีวิธีอื่นอีกไหมล่ะ หลังจากที่เจียงหนิงโหยกเลิกการมั่น คงจะเสียใจแล้วล่ะ ถ้าจะให้หลี่เหลียงเซิ่งพูดถึงครอบครัวอื่นอีก คุณนายเจียงหนิงโหก็คงจะไม่ยอมรับแน่นอน ไม่มีทางอธิบายให้เจียงหนิงโหเข้าใจได้ ยกเว้นอะไรล่ะ ยกเว้นว่าหมากดังนั่นตายไปซะ หรือไม่ก็เสียชื่อเสียงจนสิ้นเนื้อประดาตัว คุณหนูคุณนายให้คนมาบอก ว่าพรุ่งนี้จะพาคุณไปดูร้านค้าและจะไปพักที่สวนใกล้ๆ1 คืนเพื่อทำความรู้จักกับผู้จัดการและลูกน้องในนั้นในที่สุดคุณนายก็คืนสวนและร้านค้าให้คุณหนูแล้วดีจริงๆเลย ใช่ฉันรอวันนี้มานานแสนนาน ซื้อหลิวไหถัง พรุ่งนี้พวกเธอต้องไปสวนกับฉันนะ ข้าพเจ้าจะไปเก็บของทันที พี่จิ้นหนิงพาพี่ไปด้วยได้ไหม หนูก็อยากไปเที่ยวที่สวน ครั้งนี้ไม่ได้นะ รอให้พี่จัดการสวนเรียบร้อยก่อน แล้วค่อยมารับหนูกับท่านแม่ทัพไปเที่ยวนะโอเคไหม แต่ขอดึงที่ดี ตอนนี้ฉันยังเร็วเกินไปที่จะฝึกเคล็ดลับในตอนนี้อีก10 ครั้ง คุณหนูคุณก็รู้ว่าซื้อหลิวเป็นหลานสาวของผู้จัดการ แล้วทำไมยังพาเธอไปด้วยล่ะ วางศัตรูไว้ตรงหน้าถึงจะปลอดภัยที่สุด เตรียมใจให้ดีนะการเดินทางครั้งนี้คงไม่สงบง่าย ฮะ ๆอ้อเรียกเฉินโกมาหาฉันที ฉันมีเรื่องจะให้เขาพาออกไปข้างนอก ขอบคุณคุณหนูที่3ที่ช่วยชีวิตข้าพเจ้าไว้ ลุกขึ้นพูดเถอะเป็นยังไงบ้าง ด้วยบุญคุณของคุณหนูตอนนี้ข้าพเจ้าไม่เป็นอะไรแล้ว คุณหนูช่วยชีวิตข้าพเจ้าไว้ข้าพเจ้าไม่รู้จะตอบแทนอย่างไรดี ผู้ชายอกตันยูคนนั้นปากไม่มีด่าน โดยเฉพาะเวลาดื่มเหล้าแล้วอะไรๆก็พูดออกมาหมด ในนี้บันทึกเรื่องราวทั้งหมดที่เขาทำมาตลอดหลายปี รวมถึงหลักฐานและเบาะแสสำคัญบางอย่าง หวังว่าจะช่วยคุณหนูได้บ้าง นี่คือคุณหนูที่3จากนี้ไปสวนกลัดจะอยู่ในการดูแลของท่านพวกเธอมีเรื่องอะไร ก็สามารถบอกคุณหนูที่3ได้ทักทายคุณหนูที่3
อาเวินอยู่ไหนให้เขานำสมุดบัญชีมา ให้คุณสามตรวจสอบบัญชีคุณสามเข้าใจบัญชีหรือเปล่า ผมจะบอกคุณสามโดยตรงส่วนพุทธานี้ขาดทุนติดต่อกัน3 ปีแล้ว ไม่เคยทำกำไรแม้แต่สตางค์เดียว ปีนี้ต้องพึ่งเงินที่คุณนายโอนมา 1,000 ตำลึง ถึงจะยังดำเนินการต่อไปได้ ดี ถ้าต้องอุดหนุนทุกปีแบบนี้ ส่วนพุทรานี้ก็ไม่มีความจำเป็นต้องอยู่ต่อ ขายไปซะ ไม่ได้จีนิง ส่วนนี้เป็นทรัพย์สินของพี่สาวคุณ ฉันจะไม่ยอมให้คุณขายแน่นอน ส่วนนี้เป็นของฉัน ฉันจะขายก็ต้องขาย คุณนายคัดค้านไม่ได้ พวกผู้จัดการยังกล้าหลอกคุณอีกพวกเขาลืมไปแล้วหรือ คุณโตมาในส่วนนี้เองนะ หลายปีมานี้ราคาพุทราสูงอยู่เสมอ ต้นพุทราก็เติบโตดีแสดงว่าไม่มีการขาดแคลนผลผลิต แถมคนในสวนก็มีมากพอถ้าเสียจริงๆ ตระกูลจงซันจะยอมจ้างคนมากขนาดนี้ได้อย่างไร แค่หาเหตุผลไม่อยากให้ฉันเท่านั้นเอง คุณสามคุณจะขายสวนจริง ๆ หรือ แน่นอนต้องขายสวนที่ขาดทุนจะเก็บไว้ทำไม แต่คุณนายพูดถูกส่วนนี้ เป็นมรดกที่แม่คุณทิ้งไว้ให้ขายไปแบบนี้ คุณจะยอมหรือ ของขวัญชิ้นใหญ่ที่สุดที่แม่ให้ฉันคือชีวิตนี้ ได้ยินไหมยังไม่ออกไป เธอพูดว่าเธอจะขายสวนจริง ๆ ใช่นางตัวแสบนี่ ทั้งวันแต่พูดถึงแม่ที่ตายไปแล้ว แต่ทำตัวโหดเหี้ยม แม่ไม่ต้องกังวล ถ้าแผนเราสำเร็จฉันกับน้องชาย จะได้รับมรดกนี้อย่างถูกต้อง ฉันไม่รู้ว่าแม่ของลุงติดต่อได้ไหม จัดเตรียมหมดแล้วไม่ต้องห่วง คราวนี้จะปล่อยให้ไอ้ตัวเล็กกลับมา คุณสามท่านจองซันและท่านอื่นๆ มาถึงแล้วคุณนายบอกว่าถ้าคุณตื่น ให้ออกไปทักทาย ท่านจงซันมาสวนพุทราทำไม กล่าวว่าวันนี้เจ้าหน้าที่จีอูยูรอจางสแตนบายที่บ้านอีกครั้ง จึงเชิญเจ้าหน้าที่และนายพลหลายคน มาหลบร้อนกับครอบครัว รู้แล้ว ใช่ แค่สุนัขเฝ้าประตูยังกล้าเอาของเจ้านาย เอามาเป็นของตัวเองแล้วก็ชวนคนมาแบบไม่คิด ไม่ต้องห่วงฉันจะทำให้พวกเขาคายทั้งหมดออกมา จินิงมาเจอท่านผู้ใหญ่และท่านผู้หญิงกัน ท่านหญิงมีตำแหน่งสูงควรเป็นเราที่ต้องแสดงความเคารพท่านหญิง เชนจินนิงขอแสดงความเคารพทุกท่าน แม้แต่ท่านจองเจ้าเมืองหลวงยังเชิญมา ดูเหมือนว่าวันนี้พวกเขาเตรียมการใหญ่ คุณเป็นเจ้าของบ้านนี้ ก็ควรจะต้อนรับแขกให้ดี พาท่านผู้หญิงเข้าไปเดินเล่นในบ้าน ฉันกับเย็นอีออจะไปกับคุณ เชิญ เชิญ ท่านผู้ใหญ่ เชิญเข้าไปข้างใน เชิญ ไปกัน ที่นี่ที่ไหนกันเนี่ย ยุงเต็มไปหมด ดูสีหน้าฉันถูกกัดหลายแผลแล้ว คุณไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลยใช่ไหม รู้ว่าท่านผู้หญิงจะมาก็ควรจะให้คนเตรียมถุงหอมและยุงไว้ สมองพวกคุณมีแต่ฟางหรือไง รู้อยู่ว่าจะมาที่ป่าเขาลำเนาไพร ไม่เตรียมถุงหอมมาเองยังมาบ่นได้อีก คุณพูดอะไรนะ คุณกล้าพูดกับเราอย่างนี้ได้ยังไง อย่าโกรธนะป้าจินิงไม่ได้ว่าป้า เธอว่าฉันกับเย็นอีออร์เธอไม่พอใจฉันกับเย็นอีออร์ฉันขอโทษท่านผู้หญิงแทนจินิง อย่างนี้ ท่านผู้หญิงไปนั่งพักที่ศาลาเธอ ฉันจะให้คนนำชาและถุงหอมมา เชิญ ไปกัน จินิงมาทางนี้หน่อย น้องจินิง เมื่อกี้คุณไม่ควรพูดจาไม่ดีกับป้า มีท่านผู้หญิงมากมายดูไม่ดีเลย ไม่เป็นไรพี่สาว พี่จินิงก็โกรธแม่เพราะฉัน เธอเลยระบายอารมณ์ เช่นจินิง ฉั
ฉันรู้ว่าคุณเกลียดฉัน เกลียดพี่เลงเชงที่ชอบฉันไม่ชอบคุณ แต่เราสองคนเป็นพี่น้องกันแต่งงานเข้าบ้านเฮาเป็นประโยชน์กับทั้งคุณทั้งฉัน ยิ่งกว่านั้นคุณเป็นเมียหลวงฉันเป็นเมียน้อย ท่านสูงสักข้าต่ำต้อยทำไม จึงยังอดทนข้าไม่ได้เยี่ยงให้ข้าทารกแล้วแต่งงานกับชาวบ้านจึงจะปล่อยข้าไป นี่คือ ทางนั้นดูเหมือนจะมีเรื่องโต้เถียงกัน จินหนิงเองตั้งแต่เด็กเติบโตที่เมืองชิงโจวเลี้ยงดูมาจนมีนิสัยป่าเถื่อนยากจะฝึกฝนนี่ก็ต้องเป็นการไปขัดขวางพี่น้องอีกแล้ว เด็กคนนี้เป็นเช่นนี้เสมอฉันกลัวจริงๆว่าเธอจะก่อเหตุใหญ่ในวันหลัง ให้ท่านทั้งหลายอดสูนี้เป็นเพราะฉันเป็นแม่ที่สอนไม่ดี เธอก็ไม่ใช่ลูกเลือดเนื้อของท่านทำไมต้องโทษตัวเองว่าไปนะหมาหิวแบบนี้ไม่น่าเอาขึ้นมาที่บ้านโดยซ้ำท่านทั้งหลายว่าจริงไหมถูกต้องแล้ว น้องจินหนิงเธอบ้าไปแล้วหรือทำไมถึงทำร้ายน้องเหยียนเร็วมีใครมา มีใครมางวดเร็วมาช่วยคุณสาวลุงด้วย ไม่ได้ฉันเป็นห่วงจริงๆต้องไปดูให้ได้ เราก็ไปด้วยกันมีเราอยู่คิดว่าเธอคงไม่กล้าทำอะไรทางนั้นขอบคุณท่านสตรีทั้งหลายเฉินจินหนิงฉันจะให้เธอตาย ดี แล้วเธอลองดู พี่ใหญ่อย่าเสียเวลาคุยกับเธอเร็วลงมือโอ้ยเย็นจริงหรวยเย็นอีออดของฉันลูกสาวของฉันคุณตื่นขึ้นมาเย็นจริงหรวยเป็นอะไรกัน แม่จริงรวยเกิดอะไรขึ้นเย็นนี่แท้งแล้วเย็นเป็นอะไรกัน มันคือเชนจินิงที่ควรจะล้มลงทำไมถึงกลายเป็นเย็นยังมีเลือดออกเธอเองคือเฉินจินหนิงผลักเราล้มเธอต้องการฆ่าฉันกับเย็นจินหนิงเธอกล้าทั้งกลางวันแสกๆทำร้ายพี่น้องยังมีกฎหมายหรือไม่ พี่ใหญ่คือพวกท่านชนกันเองลื่นล้มกลิ้งลง จะโทษใส่หัวฉันได้อย่างไร ท่านสตรีทั้งหลายเมื่อกี้อยู่ที่ศาลาทั้งหมดควรจะเห็นแล้ว คุณเคยเห็นฉันเคลื่อนไหวไปครึ่งก้าว เป็นอะไรกันเหยียนทำไมถึงบาดเจ็บท่านจางท่านไม่ใช่รู้การแพทย์หรือเร็วช่วยชีวิตเหยียนดีเย็นเย็นอีอ้อตื่นขึ้นมาเด็กของฉันท่านจางท่านช่วยลูกสาวฉันด้วยช่วยลูกของเธอด้วยขออภัยที่ข้าราชการไม่สามารถช่วยอะไรได้เฉินจินหนิงเธอทำร้ายลูกสาวฉันฆ่าหลานชายของฉันจะให้เธอใช้ชีวิตฉันจินหนิงเธอยังเด็กแต่ใจร้ายขนาดนี้แม้แต่พี่สาวและลูกพี่ลูกน้องของตัวเองยังลงมือได้แล้วเธออยากให้เป็นยังไงท่านจางดีที่ท่านอยู่ที่นี่เรื่องนี้ก็ให้ทางราชการจัดการท่านจางเป็นคนยุติธรรมมาตลอดชีวิตจางซุนปาเธอคิดผิดคนแล้วท่านจางเรื่องนี้ร้ายแรงมากเธอทำร้ายไม่ใช่แค่ลูกสาวของฉันแต่ยังรวมถึงเลือดเนื้อของตระกูลเจียงหนิงโฮเรื่องนี้ต้องมีจุดจบเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับตระกูลโฮไม่สามารถทำแบบลวกๆได้ผู้คนกำลังกลับไปที่ยามันอย่างรวดเร็วเพื่อขอให้อาจารย์และหลิงจับหัวมาเก็บหลักฐานและแจ้งท่านกงแห่งกู้กงครับท่านหลอดทำไมไม่พาเธอไปเจ้าหน้าที่ไม่จำเป็นต้องสอนภรรยาของเขาว่าจะจัดการกับคดีอย่างไรขอให้ผู้ใหญ่บังคับใช้กฎหมายอย่างเป็นกลางเพราะเธอเป็นหัวหน้าเขตแล้วก็ลำเองใช่ทำไมท่านไม่จับเธอทันทีเธอเป็นเจ้านายของ UZ Country เธอจะถูกควบคุมตัวได้อย่างไรข้าทำตามกฎหมายแต่ไม่รู้ว่านายพลและภรรยาทั้งสองกำลังกังวลอะไรผู้บาดเจ็บเราไม่ได้รีบพาไปรักษาคุณอยู่ไหนครับเรียกหมอขึ้นเขาครับท่านทั้งหลายกรุณากลับไปที่ห้องโถงเงียบเราเจ้าหน้าที่และอีกอย่างไปเชิญลูกชายคนที่สองของจ้องหนิงหาวครับลูกของฉันเฉินจินหนิงเธอจะตายอย่างทุกข์ทรมาน
ฉินจินหนิงคราวนี้ ฉันจะทำให้เธอไม่มีวันลุกขึ้นได้อีก ดิฉันรออยู่แต่ได้ยินว่าห้องของพี่เขยมีสาวสวยมากมาย ตอนนี้พี่สาวกลายเป็นคนอัปลักษณ์ไม่รู้ว่าพี่เขยยังอยากจะมองพี่สาวอีกไหม เธอ แม่ ท่านจาง ท่านกงแห่งกู้กงเก่งจริงๆ ไม่ถามอะไรเลยก็ลงมือ ยันถึงตอนนี้ยังไม่ฟื้น มีอะไรต้องถามอีก ก่อนที่คุณจะฆ่าแม่ในบ้านฉันยกโทษให้คุณที่ทำผิด แต่ตอนนี้แม่แต่พี่สาวและลูกพี่ลูกน้องเอง คุณยังกล้าทำร้ายได้ ท่านจาง ผู้หญิงมูพิษแบบนี้ต้องไม่ปล่อยไว้โปรดช่วยเหลือเย็นและจังหนิงโฮฟูของเราด้วย ลงโทษเฉินจินหนิงอย่างหนัก ท่านกัวกงหนี่ลี่กรุณาใจเย็นข้าพเจ้าดำเนินคดี ต้องอาศัยหลักฐานคดีนี้ยังไม่ได้เริ่มสอบสวน เซียนจูมีความผิดหรือไม่ยังสรุปไม่ได้ มีคนมากมายอยู่ที่นี่ ต้องมีคนเห็นเธอผลักเย็นยังต้องสอบสวนอีกหรือ อย่าบอกว่า ท่านจางจงใจลำเองนะสิงั้นคุณเห็นกับตาตัวเองหรือว่าเธอผลักเสี่ยวเจียจางซุนคนเยอะแยะขนาดนี้ยังต้องให้ฉันเห็นกับตาหุบปากถ้าคุณไม่ได้เห็นกับตาก็ไม่ใช่พยานข้าพเจ้าไม่ได้ถามคุณคุณแทรกปากทำไม คุณ ท่านกัวกงละครับ คุณเป็นพยานหรือเปล่า ขอเชิญเสี่ยวเจียเฉินขึ้นมา เชิญจิ้งหรุยโปรดเล่าสิ่งที่คุณเห็นตอนนั้นตามความเป็นจริง ตอนนั้นท่านกับเฉินจินหนิงและเหยียนอยู่ข้างภูเขาจำลอง ทันใดนั้นเหยียนก็ทะเลาะกับจินหนิง ต่อมาจินหนิงโกรธ พูดว่าจะฆ่าเหยียนก่อนที่ฉันจะทันได้ตอบสนอง เหยียนก็ถูกผลักลงที่ขอบบ่อ พวกเธอทะเลาะเรื่องอะไรตอนนั้น จินหนิงบอกให้เหยียนแท้ง ยังบอกว่าเธอแต่งงานเข้าคฤหาสน์ไม่ได้แม้เป็นนางสนม เธอก็จะไม่ยอมให้ เหยียนบอกเธอกับหนีลี่รู้ใจกัน ไม่ต้องการตำแหน่งแค่ขอเข้าคฤหาสน์ได้คลอดลูก แต่จินหนิงกลับโกรธมากขึ้น ด้วยความโกรธจึงทำร้ายเหยียนฉันอยากเข้าไปช่วย แต่เธอผลักฉันล้มไปด้วยแล้วยังพูดว่า จะฆ่าฉันให้ตายไปด้วย หญิงชั่วใดถึงฉันจะหาคนแต่งงานไม่ได้ ก็จะไม่แต่งงานกับเธอเป็นอันขาด เรื่องนี้คุณคงตัดสินใจเองไม่ได้ คุณแค่ได้ใจเพราะช่วยชีวิตพ่อฉันเท่านั้น ความชั่วของคุณถันกลับไปจะแจ้งพ่อให้ทราบตามจริง ให้พ่อได้ดูสิว่าผู้หญิงดีที่เขาพูดถึงแท้จริงแล้วเป็นคนยังไง เจ้าของมณฑลมีอะไรจะพูดไหม พวกเธอโกหกทั้งนั้น เป็นจังซันยันอีออร์ไม่รู้ไปได้ยินมาจากไหน ว่าฉันจะแต่งงานเข้าไปในตระกูลจังนิงโฮ เลยอิจฉาฉันอยากฆ่าฉันแทบบ้า สุดท้ายตัวเองเสียหลักชนเข้ากับพี่สาวใหญ่ ในขณะที่ดึงดันกันทั้งคู่ก็สะดุดตกร่วงไป เย็นเป็นคนใสซื่อบริสุทธิ์จะไปอิจฉาคุณแล้วบ้าได้ยังไงคำพูดไร้สาระแบบนี้คุณกล้าพูดออกมาได้ยังไง ที่ฉันพูดคือคำเพ้อเจ้อแต่ที่พวกเธอพูด กลับเป็นคำพูดทองแท้ในสายตาคุณ ฉันเกิดมาเป็นผู้หญิงร้ายโกหกเก่ง โดยธรรมชาติแล้วมันเทียบไม่ได้กับพื้นผิวเหล่านี้แซงทำเป็นคนดีแบบนี้ วันนี้ถึงแม้ท่านจงจะปิดคำว่าบริสุทธิ์บนหน้าฉัน พวกคุณก็ยังนินทาลับหลังฉันอยู่ดี ว่าฉันใช้วิธีสกปรกเพื่อพ้นผิด ได้เลย หรือว่าจินิ่งถูกใส่ร้ายจริงๆผู้จาเฉียบคมจริงๆแต่ยันรู้ตัวว่าท้องยังยื่นท้องมาทำร้ายคุณแม้ว่าคุณจะตายเธอจะได้อะไรอีกอย่างเช่นจิงรูอีเป็นพี่สาวแท้ๆของคุณหรือว่าเธอจะช่วยลูกพี่ลูกน้องที่ห่างออกไปมาทำร้ายน้องสาวแท้ๆอย่างคุณได้ วันนี้ฉันอยู่ที่ศาลา ได้ยินคุณหนูจงซันพูดว่า น้องสาวคนที่3ให้เธอทำแท้ง และจากที่เห็นวันนี้น้องสาวคนที่3พูดจาไม่เหมาะสม แค่เรื่องอยู่ในส่วนเล็กๆน้อยๆก็เถียงกับเราแล้วไม่เคารพผู้ใหญ่ คงจิตใจก็ไม่ดีไปไหน คดีของอาจารย์จังได้รับการสอบสวนอย่างชัดเจนมีพยานอยู่ที่นี่ปล่อยให้เธอแก้ตัวก็ไม่ได้ฉันหวังว่าหลอดจังจะตัดสินปู่ของประเทศทันทีคุณมีอะไรจะถามอีกไหมท่านจองฉันคิดว่าแค่คำพูดคนเดียวอาจตัดสินเรื่องนี้ไม่ได้ทำไมไม่ไปที่สนามหน้าบ้านเพื่อตรวจสอบร่องรอยใกล้หินโอ้โหท่านสุวรรณีครึกครื้นจังเลยมีงานอะไรหรอ
ซูยี่หัวหน้าเรือนจำใต้อดีตผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ส่งเสริมและนำกลับมาใช้ใหม่ ยังเป็นขันทีคนเดียวในราชวงศ์โตที่เคยรบในสงคราม ปัจจุบันยังได้รับความไว้วางใจจากสมเด็จพระพันปีหลวงและพระเจ้าแผ่นดิน มีอำนาจร้อนแรงคุมอำนาจในราชสำนัก เขาจะมาทำไมข้าไม่ได้รับเชิญแต่ก็มาเอง ท่านทั้งหลายคงไม่ว่าใช่ไหม จะเป็นไปได้ยังไงพี่สู้มาเยือนทำให้บ้านเก่าของข้ารุ่งเรืองนี่คือพระเจ้าแผ่นดิน ที่ทรงแต่งตั้งให้เป็นเจ้าเมืองใช่ไหม เมื่อกี้ข้าได้ยินว่าหล่อนฆ่าคน ข้าไม่ได้ฆ่าใคร นางตัวร้ายถ้าไม่ใช่เพราะเธอ เย็นของข้าจะเป็นแบบนี้ได้ยังไง ยังกล้ามาแกล้งทำเป็นน่าสงสารดูข้าไม่ฉีกปากเธอให้ขาด โอ้ข้านึกว่าใครพูดจาหยิ่งโสขนาดนี้ ที่แท้คือภรรยาของท่านนายพลจางซุน เจ้าเมืองถูกตัดสินแล้วหรือเธอถึงได้เห่ามากขนาดนี้ แล้วเธอเรียกใครว่านางตัวร้ายแม้ว่าข้าจะไม่อยู่ในเมืองหลวงช่วงนี้แต่ก็รู้ดี ลูกสาวของตระกูลจางซุนกับลูกชายของราชวงศ์เจียงหนิงนั่นคือเรื่องชั่วร้ายของการลักลอบมีความสัมพันธ์และมีลูกนอกสมรสพฤติกรรมของตระกูลเธอเป็นแบบนี้ยังกล้าเรียกคนอื่นว่านางตัวร้ายภรรยาของผู้ใหญ่พูดโดยไม่มีคำพูดใดๆโปรดยกโทษให้พ่อตาของเขาแต่เจ้าเมืองทำร้ายลูกสาวของข้ามีหลักฐานชัดเจนท่านจางท่านว่าใช่ไหมท่านนายพลโปรดระวังคำพูดคดีนี้ยังไม่มีข้อสรุปเจ้าจริงติงเธอว่าเราสามารถสอบสวนคดีนี้ได้ไหม ผู้ใหญ่แนนจีอันสามารถถามเมืองหลวงได้ ที่เกิดขึ้นในเมืองหลวงหรือทั่วทั้งราชวงศ์โจว อ้อท่านจางคดีนี้ข้าขอรับผิดชอบ มานี่สิเชิญภรรยาหลายคนกลับไปที่เรือนจำทางใต้ข้าจะพิจารณาคดีนี้เองท่าน เรื่องเล็กน้อยนี้ไม่ต้องรบกวนท่านสู้ ผู้หญิงหลายคนไปที่เรือนจำทางใต้จับเฉินจินหนิงไปที่ศาลก็พอ ท่านนายพลจางซุนพูดซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่าเจ้าเมืองมีความผิด แสดงว่าท่านเข้าใจคดีนี้ดี จากนั้นโปรดติดตามฉันไปที่หนันจีอันเพื่อบันทึกและสารภาพว่าคุณเป็นผู้หญิงเลวกล้าดื้อรั้นขนาดนี้ นี่คือคนที่เธอเลือกเป็นสามี ยกเลิกการมั่น ข้าไม่ต้องการขยะแบบนี้ ยกเลิกได้ดี จับทั้งหมดไปคุมแยกกัน ถ้าคำให้การมีข้อสงสัย ลงโทษ ข่าวลือว่าท่านสู้ชอบถลกหนังคนเป็นข้าไม่ไป ฉันไม่ได้เห็นอะไรเลยฉันไม่ได้ยินอะไรเลย ฉันเป็นพยานไม่ได้ ท่านผู้หญิงทั้งหลายไม่ต้องกลัวการถลกหนังคนทั้งเป็นแค่ข่าวลือ ที่จริงแล้วหมอสุอี้ชำนาญการหันเมฆมากกว่า หันเมฆคืออะไร ฉันติหนิง เธออย่ามาพูดให้ตื่นตูมที่นี่ คุณหนูที่สามพูดถูกท่านหมอชำนาญงานหันเมฆมีชื่อเสียงทั่วเรือนจำใต้ เมื่อไม่นานมานี้เพิ่งทดลองกับโจรภูเขาที่ฆ่าคนไม่เลือกหันได้ตั้ง 1,008 ชิ้นจากตัวโจรคนนั้น คนยังไม่ตายท่านผู้หญิงทั้งหลายวางใจได้ แทบไม่มีเลือดไหลตลอดกระบวนการ แค่ทรมานแต่ไม่ถึงตาย ไม่หม่อมฉันไม่ไป คือเธอคือเฉินจิงรุ่ย เธอเป็นคนสั่งให้หม่อมฉันใส่ร้ายท่านเอี้ยนจู เธอพูดมั่ว ฉันเคยสั่งเธอเมื่อไหร่ หุบปากอย่าพูดเพ้อเจ้อพูดต่อสิ เฉินจิงรุ่ยบอกว่า บ้านหัวอู่อันในปีหลังๆนี้ไม่ค่อยดี ต้องพึ่งสวนนี้ใครจะรู้ท่านเอี้ยนจู ท่านเอี้ยนจูกลับจะเอาสวนคืนเธอเลยร้อนรน จึงมาหาหม่อมฉันให้ช่วยเป็นพยานเท็จ เธอตั้งใจจะผลักท่านเอี้ยนจูตกไป เธอให้หม่อมฉันเป็นพยานเท็จให้หม่อมฉันบอกว่าท่านเอี้ยนจูทำร้ายคนไม่สำเร็จ กลับพลัดตกเองแบบนี้แม้ท่านเอี้ยนจูไม่ตาย หน้าตาก็เสียหมดแต่งงานใหม่ไม่ได้ ก็ไม่มีเหตุผลจะเอาส่วนนี้คืน คิดไม่ถึงกลับพลิกแพลงผิดพลาดทำให้คุณหนูจากสุนแท้ง เธอใส่ร้ายคนว่าเธอให้ช่วยก็ช่วยเหรอข้ออ้างที่เธอใส่ร้ายลูกสาวฉันมันน่าขันไปหน่อย คุณมา เธอเอาเรื่องที่ฉันขายนางบำเรอของท่านแม่ทัพข่มขู่ฉันไม่กล้าไม่ทำตาม เธอพูดอะไร เธอไม่บอกว่าออกไปเยี่ยมญาติแล้วป่วยหนักใต้กลางทางเหรอ ไอ้ผู้หญิงใจร้ายนี่
ข้าบอกแล้วว่ายุวตายน่าสงสัย กลายเป็นว่าเป็นฝีมือเธอวันนี้ข้าจะตีเธอให้ตาย พอแล้วเรื่องในบ้านเธอกลับบ้านไปจัดการเอง เมื่อมีพยานคนแล้วก็ไม่ต้องกลับเรือนจำได้ให้การที่นี่ก็ได้เธอยังมีอะไรจะพูดอีกไหมจริงหรือคุณทำเรื่องแบบนี้จริงๆเลยเพียงเพื่อสวงสิคุณจะตีกรอบน้องสาวของคุณ คือ น้องสาวแท้ๆ ฉันยังเรียกแม่ของเชนแต่สินสอดของเธอทำไมถึงให้เชนจินีทั้งหมด พอ ฉันก็เป็นลูกของตระกูลกงเหมือนกันนะคฤหาสน์นี้ทำไมต้องให้เธอทำไม เธอนี่คนอกตันยูลุงกับเยนอีออร์ดีกับเธอขนาดนี้ เธอใช้พวกเขาแล้วยังทำให้เยนอีออร์แท้งลูก พี่สะพ้ายนี่เป็นความเข้าใจผิด เข้าใจผิด ยังมีหน้าบอกว่าเข้าใจผิดอีก ดูลูกสาวที่คุณสอนมาสิ คุณออกไป คุณกล้าตีฉันตีคุณ ตีให้ตายเลย พ่อแล้ว คุณเล่นพอหรือยังไม่อายคนอื่นอีกหรือเช่นจริงรู้ดีคุณฆ่าลูกฉันต้องจ่ายเงินให้คุณเลี้ยงฉันยันอีอาร์แทงลูกตอนนี้เธอกำลังเสียใจปล่อยให้ฉันจัดการเองคุณไปอยู่กับยันอีอาร์เธอเจนนิงลุงเคยเข้าใจผิดคุณไม่โกรธลุงใช่ไหมข้าราชการเหล่านี้ล้วนแต่จองซันบีเอนำมา เรื่องนี้จองซันบีเอไม่มีทางไม่รู้เชนจิงรูอีไม่แก้ตัวรับผิดชอบแต่ผู้เดียวเพื่อให้จองซันบีเอเป็นหนี้บุญคุณ และจับข้อผิดพลาดไว้เธออยากใช้จองซันบีเอพลิกสถานการณ์แต่เสียดายในไม่ช้าจองซันบาวก็ไม่สามารถป้องกันตัวเองได้ท่านนายพลพูดเกินไปคุณทำท่าทางอะไร ฟ้าสูงมีเทพยดาดินลึกมีลุง คุณไม่เคารพลุงก็คือไม่กตัญญู เขาแค่พี่ชายของภรรยาลำดับ2เกี่ยวอะไรกับฉัน คุณนายชอบยุ่งเรื่องคนอื่น พาลูกสาวกลับไปดูแลสุขภาพดีกว่า ถ้าคลอดลูกไม่ดีแล้วไม่ดูแลให้ดี เธอ ต่อไป จะไม่มีลูกอีกแล้ว เธอกล้าด่าลูกสาวฉันอย่างนี้นะ ฉันจะฉีกปากเธอให้ขาด กล้าดี มีข้าอยู่นี่ลองแต่เธอดูสิ คุณซูนี่เป็นเรื่องภายในครอบครัวเรา หรือว่าคุณจะมาแทรกแซงด้วย เรื่องภายในครอบครัวจางซุนข้าไม่เกี่ยว แต่ถ้าเธอจะแต่ต้องเธอข้าต้องแทรกแซง ทำไมคุณถึงช่วยเหลือนางน้อยนี่ลงโทษเล็กน้อยเพื่อเป็นบทเรียน ให้เธอรู้ไว้ ว่าอะไรเรียกว่าภัยจากปากฉันติหนิงไปรู้จักกับซูอี้ขันทีคนนี้เมื่อไหร่ ท่านจังซุน ตอนนี้พิสูจน์แล้วว่าลูกสาวคุณถูกเฉินจิงหรูทำร้าย คุณคิดจะ เรื่องครอบครัวไม่ต้องรบกวนทางการ เราจัดการกันเองภายในบ้านก็พอ ถ้าตอนนั้นสามสาวถูกใส่ร้ายก็พูดแบบนี้ ก็ไม่ต้องให้ใครมายุ่ง ท่านกัวเหยียบทำไมเป็นแบบนี้ พี่จางหมายความว่าในตอนคดีเกิดข้าจงใจถ่วงเวลาไม่ตัดสินสั่งให้คนไปตามคุณมา ก็หวังให้คุณข่มขู่คนอื่น ไม่ให้พวกเขาให้การเท็จคนมีด่าก็เห็น นี่คือกับดักใส่ร้ายสามสาวทำไมคุณไม่เห็นแล้วคุณมาถึง ยังไม่ทันถามคดีก็จะทำร้ายสามสาวอ้ายอาจารย์ยังไม่ตายเลยคุกเข่าร้องให้ทำไมลุกขึ้นนั่งพูด
อาจารย์สิทธิ์คิดถึงอาจารย์มากจริง อ่า ๆ อาจารย์ อาจารย์ยังมีชีวิตอยู่ ดีจริง ดูเธอนี่สิ จริงๆนะ ที่ชิงโจวเป็นจอมโจรพอกลับมาถึงเมืองหลวง ก็กลายเป็นสินค้าที่ใครจะบิดก็ได้ อ่า พอแล้วมีอาจารย์อยู่ใครก็อย่าหมายจะรังแกคุณ โอ้ยพอแล้วอย่าร้องไห้ ก่อนหน้านี้บอกว่าจะพาท่านก๊กอองไปพบกับหนุ่มอี้หลิง เขาก็อยู่ที่นั่น โอ้ยอย่าร้องให้อาจารย์ทนเห็นไม่ไหว อะไรนะ หนุ่มอี้หลิงคือท่านซูแม่ทัพใหญ่ พวกท่านรู้ความจริงมาก่อนหรือไม่ ตอนที่เฉินโกมา บอกว่าจะมาเยี่ยมท่านสู่ที่คุกใต้ บอกว่าหญิงสามลำบาก เรามาด้วยความเร็วที่สุดแล้ว ทำไม คุณและท่านซูถึงมั่นใจ ว่าจิ้นหนิงถูกใส่ร้าย ดูเหมือน ท่านก๊กอองไม่รู้จักเธอเลย เธอเป็นคนมีวิชา ถ้าอยากฆ่าจางซุนเยียนจริงๆ แค่ลักพาตัวไปที่เปลี่ยว อยากให้จางซุนเยียนตายยังไง ก็ตายอย่างนั้นจำเป็นต้องต่อหน้าคนมากมายผลักจางซุนเยียนตกบันไดหินทำไม หรืออาจโกรธจนฆ่าไปเลย คนอื่นอาจทำแต่เธอไม่ ท่านก๊กอ๋อง เธอใช้ชีวิตคนเดียว10 ปีกว่า ไม่มีใครพึ่งพา เธอไม่กล้าเริ่มเรื่อง เพราะเธอรู้ว่าไม่มีใครในรัฐบาลทั้งหมดออกมาเพื่อเธอ อีกอย่าง ถ้าข้าราชการอยากเที่ยวจริงๆ ทำไมต้องเลือกหน้าร้อน มาไร่นี้ แผนการชัดเจนขนาดนี้ ดื่มชาสักหน่อย ท่านซูก็วิเคราะห์แบบนี้ ไม่ ท่านสู่ไม่วิเคราะห์เขาคอยปกป้องหญิงสามเสมอ แม้ว่าหญิงสามจะฆ่าคนจริงๆ เขาก็จะหาทางปกป้องไม่ให้ใคร รังแกหญิงสาม ตอนที่เฉินโกมา พระพันปีหลวงก็สั่งคนมาเรียก แต่เขากลับเลือกมาที่ไร่นี้แทนที่จะเข้าพระราชวัง เพราะเขารู้ว่า ในใจเขา คุณหญิงสามบ้านนี้คนในครอบครัวสำคัญกว่า เป็นแค่กับข้าวธรรมดา ท่านแม่ทัพไม่ต้องเกรงใจ โต๊ะอาหารสมบูรณ์แบบขนาดนี้น่าเสียดายที่ท่านสู่ไม่เข้าพระราชที่ราชวังแล้ว ไม่เป็นไร วันนี้ต้องขอบคุณท่านแม่ทัพก่อน วันนี้ดูเหมือนท่านอารมณ์ไม่ดี เพราะเรื่องแม่เลี้ยงและพี่สาวหรือเพราะลี่หลิงเซิง แม่เลี้ยงกับพี่สาวของข้าไม่ใช่ปัญหาพวกนางไม่น่ากลัว ส่วนลีเหลียงเซิง 2 คนนี้ ข้าจะทำให้พวกเขาตายทั้งเป็น เขาได้รับการปกป้องจากแม่บุญธรรมมากเกินไปถ้าเอาไปสนามรบเร็วๆนี้ ฝึกฝนสักหน่อย ก็คงไม่กลายเป็นแบบนี้ เขาจะได้ไปสนามรบ เพียงแต่ถ้าไม่มีข้าช่วย เขาถูกลิขิตให้ไม่สามารถทำบุญได้อีก คุณหญิงสาม ดูเหมือนท่านสนใจเขา ข้าสนใจแค่เมื่อไหร่เขาจะตาย ท่านไม่ยอมแต่งงานเข้าบ้านหลี่ แล้วจะยอมแต่งงานเข้าบ้านเฉินไหม อะไรนะ นี่ท่านขอแต่งงานกับข้า ท่านแม่ทัพอย่าเล่นตลก ท่านเป็นลูกชายแม่ทัพเซินหยี เป็นบุตรชายของเจียงนิงโฮงอีกครั้ง แม่ของเจ้าคือเจ้าหญิงเกาจู มีความโดดเด่นกว่าคฤหาสน์เจียงนิงโฮ แล้วจะมาสนใจข้า เด็กป่าจากหมู่บ้านเหยาถิง ท่านแม่ทัพคงเมาแล้ว ข้าว่าดึกแล้ว ท่านแม่ทัพรีบกลับไปพักผ่อนเถอะ ข้าไม่ได้เล่นตลก ข้าพูดจริง
จริงๆ แล้วเราเคยเจอกันที่ชิงโจวแล้ว เราเคยเจอกัน ปีนั้นชิงโจวเกิดภัยแล้งข้าเห็นท่านช่วยเด็กที่ถูกอันธพาลรังแกบนถนน แล้วยังแจกข้าวต้มให้ประชาชน ข้าคิดว่าหญิงที่มีจิตใจกล้าหาญอย่างท่าน หายากจริงๆ ในโลกนี้ เมื่อรู้ว่าท่านกลับมาปักกิ่งแล้ว และยังเป็นคู่มั่นของหลี่เหลียงเซิง ข้าคิดว่าถ้าเขาดูแลท่านได้ทำให้ท่านมีความสุข ฉันก็จะอวยพรให้คุณเท่านั้น แต่เขาไม่ทำ เขาทำให้คุณผิดหวังทำให้คุณต้องทนทุกข์ ตอนนี้คุณตัดสัมพันธ์กับเขาแล้ว งั้น จะให้โอกาสฉันสักครั้งไหม ยินดี แต่ฉันไม่รู้เรื่องมารยาทอะไรเลยทำอะไรไม่เป็น คุณเป็นแบบนี้ก็ดีแล้ว ต่อหน้าฉัน คุณไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลย วันนี้ฉันปวดหัวท่านนายพลมีอะไรไว้คุยวันหลังเถอะขอตัวก่อน ให้ทั้งเรากลับกัน รอหนูด้วยค่ะ พูดมาเรื่องตัวจงนี้เกี่ยวข้องกับคุณหรือไม่ ท่านข้าพเจ้าถูกใส่ร้าย ข้าพเจ้าไม่รู้ว่ารูอีออจะทำเรื่องอุกชะกันแบบนี้ข้าพเจ้ารู้ทีหลัง ถ้ารู้ก่อน จะตายก็ยอมหยุดเธอ คุณโกหก จี้หนิง ฉันรู้ว่าคุณไม่ชอบแม่เลี้ยงคนนี้ แต่คุณก็ไม่ควรมาทำให้ฉันสกปรก ท่าน โปรดเชื่อข้าพเจ้าด้วย น้ำสกปรกถ้าไม่มีคนมีใจเป็นธรรม มาแจ้งตอนคุณกำลังวางแผน ฉันคงถูกคุณหลอกแล้ว ใคร ท่านข้าพเจ้าไม่หมายความแบบนั้นข้าพเจ้าจะถามว่าใคร ที่สร้างเรื่องเท็จใส่ร้ายข้าพเจ้า ยังมีคนรู้ความจริง คุณ คุณหญิงสามไม่ต้องพูดแบบนี้ ข้าพเจ้าแค่ต้องการไถ่บาป เกิดอะไรขึ้นแน่ ท่านกัวเอียทั้งหมดนี่ที่จริงแล้ว คือแผนของท่านผู้หญิง ท่านผู้หญิงลวงหญิงอื่นไปที่ศาลายาว ส่วนคุณหญิงใหญ่นำคุณหญิงสามและคุณต้องสั้นไปที่ภูเขาจำลอง เพื่อหาโอกาสทำร้ายคุณหญิงสาม ผู้จาไร้สาระ ท่านอย่าเชื่อเขา ท่านผู้หญิงเป็นพี่สาวของข้าพเจ้าถ้าเธอไม่ได้ทำเรื่องเหล่านี้ มันเกินไปจริงๆ ข้าพเจ้าก็ไม่ยอมทิ้งความสัมพันธ์เล่าเรื่องทั้งหมด ออกมาท่านกัวเอียตลอดหลายปีนี้ ท่านมักนำทหารออกนอกบ้านอยู่บ่อยๆ ท่านไม่รู้หรอก ท่านผู้หญิงเขาเลี้ยงดูคุณหนูที่สามยังไงบ้างหลับหลัง อาหารที่คุณหนูที่สามกินนั่นแม่แต่คนใช้ยังไม่ยอมแตะกินแต่ของเหลือทิ้งใส่ เสื้อผ้าเก่าๆที่มีอายุ10 กว่าปี ท่านผู้หญิงโกงเงินค่าใช้จ่ายรายเดือน แม้แต่คุณหนูที่สามอยากได้เงินซื้อเสื้อผ้าใหม่สักชุดยังเอาไม่ออก คุณนี่ผู้จาใส่ร้ายป้ายสี พี่สะพ้ยอย่ามัวแต่หลงผิดอีกเลยท่านกงเฮีย ถ้าไม่เชื่อก็ลองไปถามดูสิตอนนี้เลย พวกสาวใช้ในบ้านน่ารู้กันทุกคน ผู้หญิงใจร้ายอย่างเจ้าข้าไม่เคยรู้มาก่อนเลย เจ้ามันใจดำเหมือนงูเห่าตะขาบจินหนิงเป็นลูกเลือดในเชื้อชรีของข้าข้ามอกเธอให้เจ้าเลี้ยงดู เจ้ากล้าดีอย่างไร ท่านสามีข้าผิดแล้วข้าโง่ไปชั่วขนาดหนึ่งเอง ข้าไม่กล้าทำอีกแล้วขอท่านโปรดให้อภัยครั้งนี้เถิด อีคนชั่วช้าอย่างเจ้า ตอนแรกที่ให้เจ้าเป็นใหญ่บ้านก็เพราะเชื่อว่าเจ้าเป็นคนดี แต่ตอนนี้ดูเหมือนเจ้าไม่สมควรจะบริหารบ้านเลย ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป สิทธิ์ในการบริหารบ้านเจ้าไม่ต้องยุ่งอีกแล้ว เจ้าไปนั่งคัดพระสูตรที่หงหมิงเกิดไตรตรองความผิดไปแท้ ท่านสามีทำแบบนี้ไม่ได้นะนี่ไม่ต่างอะไรกับการหย่าฆ่าสิ อีกอย่างของสมรสจินหนิง วันนี้เจ้าเอามาคืนให้เธอให้ครบไม่ขาดไม่เกิน ไม่อย่างนั้นข้าจะหย่าเจ้าเลย ทั้งหมดอยู่ที่นี่แล้ว ฮึ
เจ้าเตรียมตัวรับมือเอาไว้ให้ดี เฉินจินหนิง อย่าดีใจไปนัก ตราบใดที่ข้ายังเป็นท่านผู้หญิงกงเฮียอยู่วันหนึ่งข้าจะทำให้เจ้าไม่สบายใจแน่ พี่ชายข้ากำลังมีอำนาจพ่อเจ้าเดียวก็ต้องมาขอร้องให้ข้ากลับมา นี่เพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้น นี่เป็นสมบัติของข้าอยู่แล้วส่วนที่เจ้าเป็นหนี้แม่ข้ารวมทั้งที่เจ้าเป็นหนี้ข้าจะทวงคืนจากตระกูลจางซุน และจากลูกๆของเจ้าทีละเล็กละน้อย ทั้งต้นทั้งดอกข้าจะทวงคืนให้หมด เจ้ารอไปก่อนเถอะ คราวนี้เจ้าทำได้ดี ถ้านั้นสิ่งที่ท่านถืออยู่ วางใจได้ ตราบใดที่เจ้าทำงานให้ข้าดีสิ่งเหล่านั้น มันจะไม่กระจายออกไป ขอบคุณคุณหนูที่สาม พ่อและลูกสาวผิดจริงๆ พ่อดูหน้าลูกสาวสิ พังหมดแล้วชาตินี้ ก็พังหมดแล้ว ตอนนี้เธอรู้แล้วว่าผิด ตอนที่เธอวางแผนฆ่าน้องสาวตัวเอง เธอไม่คิดถึงผลที่จะตามมาหรือ พ่อข้าคิดไม่รอบคอบถูกความโกรธครอบงำ ตอนนี้คฤหาสน์ก็ถูกเธอเอากลับไปแล้ว ข้าก็ตกถึงขั้นนี้ ขอร้องพ่อ ช่วยไปพูดดีๆกับจินิงให้ข้าหน่อย ช่วยพูดดีๆขอโทษเธอให้ข้าหน่อย ขอให้เธอเมตตาเลิกกลั่นแกล้งข้า ถ้ายังเป็นแบบนี้ครอบครัวสามีข้าจะถูกท่านสุกดดันให้ทิ้งข้า ขอร้องพ่อขอร้อง พอแล้วพ่อจะไปคุยกับเธอ จินนิง พี่สาวเธอรู้ผิดแล้ว และเธอก็ได้รับบทเรียนแล้ว เธอช่วยดูที่ว่าเธอเป็นพี่สาวแท้ๆของเธอพี่สาวแท้ พี่สาวคนที่อยากจะผลักฉันตกภูเขาจำลองฆ่าฉันไม่ตาย แล้วยังทำลายหน้าฉันทำลายชื่อเสียงฉันนั่นหรอ ๆเฮจินนิง เธอได้รับกรรมแล้ว เธอไม่สามารถใจกว้างหน่อย ได้หรอ ใจกว้าง ท่านกงหวีมาคุยกับข้าเรื่องความใจกว้าง คุณอยู่ที่ไหนเมื่อจังซันปฏิบัติต่อฉันอย่างรุนแรง คุณอยู่ที่ไหนเมื่อการออกแบบของเชนจิรุยทำร้ายฉัน ข้านึกออกแล้ว ทุกครั้งที่ท่านกงหวีมา ไม่ถามสาเหตุก็ตบหน้าข้า ตอนนี้มาสอนข้าให้ใจกว้าง บ้าไม่ว่ายังไง พ่อก็ยังเป็นพ่อของเธอ อย่าคิดว่าจะมีซุยี่คอยสนับสนุนคุณ แล้วจะไม่สนใจผู้ใหญ่ทำไรก็ได้ ท่านกงหวีคิดมากไป ข้าแค่พูดความจริง ข้าบอกเธอซุยี่จะยิ่งใหญ่ แค่ไหนพบข้าก็ต้องให้เกียรติ จริงเหรอ งั้นท่านกงหวีลองไปดูสิ พี่สู้ วันนี้นำความลำบากมา เรื่องที่คฤหาสน์ท่านก็รู้ นี่มันแค่ความเข้าใจผิด ระหว่างพี่น้อง นอกจากนี่บ้านของยองซัน ได้กล่าวไปแล้วว่าจะไม่ต้องรับผิดชอบอีกต่อไป เรื่องนี้อย่าคิดมากเลย ขอโทษจริงๆพี่เฉิน เกรงว่าคราวนี้จะปล่อยผ่านไม่ได้ ที่สู่เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไรนอกจากนี้ จินหนิงก็ไม่ได้รับอันตราย หากข้าไม่ได้กลับมาคุณคิดว่าหล่อน จะปลอดภัยหรือ ท่านกงเฮา จินหนิงคือลูกสาวท่านจะปกป้องเธอหรือไม่ข้าไม่สนใจ เธอคือสิทธิ์ของข้า ตั้งแต่วันที่รับเธอเป็นสิทธิ์ข้าได้บอกเธอแล้ว ว่าข้าจะดูแลชีวิตและความอับอายของเธอ ดังนั้นวันนี้ท่านกงเฮามาทำร้ายข้ายังพอเห็นแก่ความสัมพันธ์เก่าๆก็จบกันแค่นี้ แต่ถ้าต้องตัวหล่อน ก็ไม่ต้องพูดถึงความเกรงใจกันอีก พี่สู่และหากท่านกงเฮาไม่ปกป้องเธอ ก็อย่ามาช่วยคนนอกทำร้ายเธอ คุณมา ส่งแขก
เมื่อพี่สูยืนกรานเช่นนี้ข้าก็พูดอะไรไม่ขึ้นลาก่อน อะไรกันเนี่ย ท่านกงเฮาเฉินไม่ใช่คนใจดำแต่สำหรับจินหนิงลูกสาวคนเดียว กลับโหดร้ายเป็นพิเศษ อันนี้จ่าที่นั่งนี้ก็งงงวยเช่นกัน ว่ากันว่าเขามีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับแชนตอนแต่งงานใหม่ๆ ยังขัดใจท่านแม่ทัพเจิ้นต่อมาสามีภรรยาก็รักกันดี แม่เท่าเชิญให้เขารับนางสนมเขาก็ไม่ยอม แม่เท่าจึงขู่ว่าจะฆ่าตัวตาย ยังปล่อยให้จางซันเมา นั่นคือเหตุผลที่สัตว์แห่งนี้เป็นคุณลองคิดดูสิกับลูกสาวที่เกิดจากภรรยาที่รักทำไมถึงเมินเฉยและโหดร้ายขนาดนี้ อาจเพราะรับไม่ได้ที่คนรัก ตายเพราะการคลอดลูก แต่นั่นก็ไม่ใช่ความผิดของจินหนิงนะ ตอนนั้นเธอถูกบังคับให้ออกจากบ้านมาอยู่ที่ชิงโจวอันนี้จ้าเด็กน้อยต้องลำบากมากมาย ถ้าเธอรู้ว่าพ่อของเธอไปขอโทษคนที่ทำร้ายเธอพูดสิในใจเธอจะเจ็บปวดแค่ไหนท่านโหขอโทษด้วยอย่าไล่ฉันไปเลยท่านโห แม่ฉันรู้ผิดแล้ว เพื่อประโยชน์ในการเป็นสามีภรรยากันมาหลายปี ให้โอกาสฉันอีกครั้ง หุบปาก นั่นตัวร้าย แม้แต่น้องสาวตัวเองยังลงมือฆ่าได้ ใครจะรู้ว่าต่อไปเธอจะทำร้ายเรา หรือไม่ตอนนี้ และทำให้หลอดสู้ขุนเคือง เธออยากให้ทั้งวังโหต้องพินาศเพราะเธอใช่ไหม ไม่ใช่ คือวังอูอันโหของเรา ไม่ต้องการลูกสะใภ้ใจร้ายหน้าตาเสียแบบเธอ อัปมงคลพ่อเธอเองยังไปขอโทษที่วังซูผลลัพธ์ล่ะยังโดนไล่ออกมา แม้แต่เขาก็ไม่สามารถช่วยคุณได้ หยิบจดหมายหย่าแล้วใส่หัวไปตั้งแต่นี้ไป เธอไม่เกี่ยวอะไรกับวังโหเราอีกแล้ว จดหมายหย่าไม่แม่ท่านโหฉันรู้ผิดแล้วแม่ ท่านโหแม่ ปิดประตูครับ ไม่อย่าปิดประตูอย่านะ ท่านโหแม่ท่านโห ท่านโหฉันผิดแล้ว ท่านโห เธอนี่ไม่ใช่ท่านหญิงวังอูอันโหเหรอทำไมอายจัง เธอยังไม่รู้เหรอ ได้ยินมาว่าเธออิจฉาน้องสาวตัวเอง ตั้งแผนพิษอยากฆ่าคน หน้าตาเสียหมดตอนนี้โดนหย่าแล้วหือกำสนองจริง นี่มัน ๆ ใช่สมน้ำหน้า สมน้ำหน้าหือ ออกไป อย่าพูดแล้ว บ้าไปแล้ว อย่าพูดแล้ว ออกไป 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 แม่ เช่นจีนิงนางตัวแสบนั่น ไม่เพียงแต่ทำร้ายฉัน ยังทำให้แม่ถูกอูอันโฮไล่ทิ้ง ฉันส่งจดหมายไปหาคุณยายแล้วเธอจะกลับมาเร็วๆนี้ ฉันจะให้นางตัวนั้นตายแบบไม่มีที่ฝังศพ คุณยายอยู่ทางใต้ รอจนกว่าจดหมายจะไปถึง ไม่รู้ว่าอีกกี่ปีกี่เดือนฉันรอไม่ไหวแล้ว ฉันจะให้เธอตายตอนนี้เลยจริงรู้อีก แล้วคุณจะทำยังไง แม่ ลุง ไม่พอ เขาจะช่วยฉันใช่ไหม เธอจะรู้ได้ยังไง จิงรูเอทำไมเป็นคุณ ลุง เชนจินิงทำลายทุกอย่างของฉัน ทำให้ฉันกลายเป็นผู้หญิงที่ถูกไล่ตี
ลุงต้องช่วยฉันฆ่าเธอ ไม่ได้ ตอนนี้เชนจินิงไม่ใช่อย่างที่เคยเป็น เด็กบ้านนอกที่ใครจะบิดก็ได้ ตอนนี้เธอเป็นคนของซุยถ้าแต่ต้องเธอ ก็เท่ากับเป็นศัตรูกับซุยทั้งตระกูลต้องซึ่งจะต้องตายตาม ถ้าลุงไม่ช่วยฉัน ฉันก็ต้อง คุณนาย มีอะไร อาจารย์ ข้ามีเรื่องสำคัญจะกราบทูล เข้ามา พูดมา คุณนายต้องนิ่งข่าว พาลูยองเชิงมาเยี่ยมที่บ้านท่านดุกแล้วไปแท้ ลุง คุณนายจองนิงโฮ อาจรู้ข่าวว่าลูกสาว ไม่มีทางมีลูกอีกแล้ว เธออาจจะเปลี่ยนใจ หันไปประจบเชนจินิงแทน เชนจินิงกับเลียงเชง เคยมั่นกันไว้ถ้าเธอยอม แล้วเย็นอีออนจะทำยังไง ไม่ดีเลยอาจารย์ ร้องให้ทำไม ท่านนายหนูน้อยฆ่าตัวตาย เย็นเอ๋อของข้าทำไมถึงโง่ขนาดนี้ เธอทำอะไรลงไปโง่แบบนี้ ให้ข้าตายไปเถอะ ไม่ได้แต่งงานกับพี่เหลียงเซิง จะมีชีวิตอยู่ไปทำไม โง่สิ้นดี เพื่อผู้ชายอกตันอยู่คุณยังมีพ่อแม่อยู่ในสายตาของคุณหรือไม่ดีเหลียงเซิงไม่เอา เธอแล้วไง เธอหาคนอื่น ไม่ได้แล้วหรือ เมื่อไหร่กัน ที่เธอกลายเป็นคนไม่มีอนาคตแบบนี้ เธอมีสิทธิ์อะไรมาว่าข้า ถ้าไม่ใช่เพราะท่านสู้เฉินจินหนิงไม่ได้ ข้าจะต้องมามองดูเขาแบบนี้ได้อย่างไร ปีนขึ้นไปเกาะกิ่งสูงอย่างซูอี้ ถ้าท่านมีฝีมือจริง ลูกสาวจะต้องตกต่ำถึงเพียงนี้หรือ ข้า ท่านนายอย่านะคะ เยียนเพิ่งจะฆ่าตัวตาย ท่านจะบังคับให้เธอตายอีกหรือ ถ้าพ่อมีความสามารถจริง ก็ให้ข้าแต่งงานเข้าบ้านจินหนิงโฮ ไม่อย่างนั้นก็ตีข้าตายไปเลย ลุงอย่าเพิ่งโกรธผมมีวิธี ที่จะให้น้องสาวแต่งงานเข้าบ้านจินหนิงโฮได้สำเร็จ ตอนนี้ตัวคุณเองยังเอาตัวไม่รอดจะมีวิธีอะไรอีก จริงหรือถ้าคุณมีวิธีจริง ป้าจะกราบคุณก็ได้ป้าไม่ต้องถึงขนาดนั้น ผมมีวิธี แต่ ผมอยากให้ลุงรับเงื่อนไขผมสักคอ เงื่อนไขอะไร ผมต้องการให้เฉินจินหนิงตาย ท่านได้รับปากเธอเร็ว ถ้าไม่ใช่เพราะเฉินจินหนิง เยียนของเราจะเป็นแบบนี้ได้อย่างไร เธอหน้าตายอยู่แล้วใช่แล้วพ่อรับปากพี่สาวใหญ่เร็ว ลุง เฉินจินหนิงทำกับข้าและเยียนถึงเพียงนี้ หรือว่า ท่านจะปล่อยเธอ ในอนาคตจะมาทำร้ายน้องชายข้าหรือ ดิฉันรับปากเธอ ฉันจินหนิง ต้องตาย เฉินจินหนิง เธอคอยดูเธอ คุณหนู ท่านหญิงเจียงหนิงโหและกุหลีมาแล้ว ไม่ใช่มาหาเรื่องอีกแล้วใช่ไหม คงเป็นเพราะท่านโฮใกล้จะกลับมาแล้ว พวกเขากลัวถูกตำหนิเลยรีบร้อน ท่านหญิงเจียงหนิงหนิงโหแม่ยายชั่วคนนี้ ตาดูหมิ่นคนคราวก่อนใช้สิทธิ์เป็นแม่ยายข่มขู่ฉันไม่น้อยแม้แต่ตอนฉันตั้งครรภ์ยังพร่ำสอนเรื่องจริยธรรมสตรีบังคับให้ฉันไปช่วยหลี่เหลียงเซิ่งสร้างผลงาน ฉันนึกว่าเธอทนได้นาน ไม่คิดว่าจะทนไม่ไหวเร็วขนาดนี้ ให้พวกเขาเข้ามา ลูกเนรจูเร็วๆขอโทษจินหนิงซะ จินหนิง วันนี้พาเหลียงเสื้อมา เพื่อขอโทษเธอเป็นพิเศษ โทษก็เพราะไอ้โง่นี่ถูกนางจิ้งจอกตระกูลจางซุนหลอกให้คลั่งไคล้ ท่านหญิงพูดเกินไปแล้ว เมื่อเลิกมั่นแล้วต่อไปต่างคนต่างอยู่ ไม่จำเป็นต้องมาขอโทษฉัน จินหนิงการเลิกมั่นเป็นความเข้าใจผิด โทษไอ้ลูกเนรจูที่เชื่อคำนางจิ้งจอกเลยโมโห เสนอเลิกมั่นกับเธอ แต่จริงๆแล้วในใจเขายังคิดถึงเธอเหลียงเซิ่งเร็วๆบอกจินหนิงว่าใจเธอคิดอะไร ก็ได้ จริงๆแล้วผมโง่ไปหน่อย ถูกเหยียนหลอก
หลอกเธอจางซุ่นเหยียนหน้า เอาด้ามมีดจ่อคอคุณบังคับให้คุณสมสู่กับเธอ หรือเธอทำให้คุณเมายาไม่รู้เรื่อง ผม จินหนิง เลี้ยงเซิ่งยังเด็ก ความผิดพลาดเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ คุณให้อภัยเขาในครั้งนี้ ต่อไปตระกูลเจียงหนิงโฮ ฉันจะชดเชยให้คุณ คนตระกูลจางซุ่นสกปรก เธอแต่ต้องสิ่งสกปรก ฉันขยะแขยง ฉันลาออกจากการแต่งงานของมาดามโฮ สามีฉันเฉินจินหนิง ไม่มีอำนาจหรืออำนาจแต่ต้องไม่ควบคุมไม่ได้การมารวมตัวเองไม่ได้ เธอฉันจินหนิง แม่ของฉันมาที่นี่ด้วยตัวเอง เช่นจีนเมง คุณผู้หญิงว่าคุณจะทำอะไร อย่าคิดว่าคุณจะเป็นคนไร้ระเบียบด้วยการสนับสนุนของขันทีผู้หญิงที่ไร้การเรียนรู้และไร้ทักษะอย่างคุณ มีใครอีกบ้างที่ต้องการคุณนอกจากฉัน เชงอีออดห้ามพูดเรื่องไร้สาระ คุณกำลังทำอะไรอยู่เช่นจินหนิง อย่าเสียใจกับฉัน ฉันสาบาน ไม่ใช่จงเซนเยนอีออนไม่ได้แต่งงานกับคุณ ตอนนี้เธอรีบแยกแยะความสัมพันธ์ทันทีที่เธอคลอดลูก คุณเป็นคนที่มาหาฉัน เหมือนคุณ มีอะไรที่ฉันเสียใจ เช่นจินมิง อย่าพูดแย่เกินไป น่าเกลียด ฉันมีอะไรที่แย่กว่านั้น ลีเลงเชง เหมือนคุณจะซ่อนตัวอยู่ใต้กระโปรงของแม่เท่านั้น นอกจากนี้จงเซนเยนอีออนคนโง่แบบนั้นสามารถมองเห็นได้ในตัวฉัน คุณไม่ดีเท่าคุณ ให้แทงกำลังทำอะไรอยู่ เอาพวกเขามาให้ฉันออกไปอย่าทำให้บ้านฉันสกปรก นางฮู้ว่าลูกชายของลิได้โปรด โอเค คุณเช่นจินหนิง คุณจำฉันได้ สักวันฉันอยากให้เธอรู้ คุณพลาดผู้ชายที่ดี เชงอีออจินนิงฉันรู้ว่าเธอโกรธ แต่สัญญาการแต่งงานทั้งสองไม่ใช่เรื่องเล็ก ลองคิดดูนะ นางสาวดูเหมือนคฤหาสน์เจียงหนิงโฮ ไม่ยอมแพ้ง่าย ผมเกรงว่า ในไม่ช้าพวกเขาก็หมดพลังงาน ๆ คุณนายจางซุนส่งข้อความมา ให้คุณไปที่บ้านคืนนี้ เพื่อหารือเกี่ยวกับการแต่งงานมิฉะนั้น เขาจึงฟ้องรัฐบาลในข้อหาล่อลวง ร่างกายของเยนอีออเป็นแบบนี้แล้ว ตำแหน่งภรรยาที่ถูกต้องเป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอน ถ้าคุณต้องการ ผู้หญิงคนนี้สามารถเรียกภาพเพื่อให้เธอเริ่มต้นในฐานะนางสนม เลือกวันมงคล ก่อนที่โฮเย่จะกลับปักกิ่งเขาจะพาเธอเข้าประตู นางโฮ คุณกำลังส่งขอทาน เราลูกสาวคนสำคัญของตระกูลแม่ทัพอย่างนี้ จะให้ตามลูกชายคุณมาแบบไม่ชัดเจนแค่รับเข้ามาในบ้านก็จบแล้วงั้นเหรอ แล้วพวกคุณอยากให้ทำยังไงล่ะ ง่ายมาก ต้องมีกระบวนการใหญ่โตแต่งงานอย่างถูกต้องตามธรรมเนียม จัดงานแต่งงานอย่างเกริก ไม่อย่างนั้น เราจะไปเจรจาที่ศาล ลีเลงเชง คนขี้ขลาดอย่างแกที่รู้จักแต่หลบหลังมารดา ก็มีแต่จงเซนเยนอีออนคนโง่แบบนั้นแหละที่จะมองเห็นค่าสำหรับฉันแล้ว แกยังสู้ขี้หมาไม่ได้เลย จัด แม่ ไม่ใช่แค่จัดแต่ต้องจัดใหญ่ เชงอีออน แม่ผมจะจัดใหญ่ เชงอีออน รู้ตัวไหมว่ากำลังพูดอะไรอยู่ แม่ ผมไม่ใช่แค่จะจัดใหญ่ ผมจะส่งคำเชิญให้เชนซินิ่งด้วยตัวเอง จะให้เธอรู้ว่า ผมลีเลียงเชงไม่ใช่คนที่เธอจะเหยียบย่ำหรือดูหมิ่นได้ง่ายๆและจะให้เธอเสียใจ ให้เธอรู้ว่าเธอพลาดอะไรไป บ้าไปแล้วเหรอเพื่อจะแค้นผู้หญิงคนหนึ่ง จะให้เรื่องนี้หรือการทั่วเมืองนั้นเหรอ แม่ปล่อยให้ผมทำตามใจแทนหรือว่าในสายตาแม่ ผมก็เป็นแค่ขยะใต้กระโปรงแม่คนหนึ่งเหรอ ขอบคุณพี่สาว ฉันไม่มีเหรอ แม่ทัพใหญ่ทำไมเหมือนเด็กๆ กินแอปเปิลก็ต้องให้คนปอกเปลือกให้ มี วันนี้แม่ทัพใหญ่มีเวลาพาเจ้าชายน้อยมาเล่นด้วยเหรอ เบาะแสที่คุณให้มาก่อนหน้านี้ สืบสวนได้ความคืบหน้าแล้ว แม่ทัพใหญ่ นี่คือของที่ตระกูลหลิวให้ผม
ดี งั้นก็หมายความว่าจองซันบีเอกับคดีภูเขาหมาป่า เกี่ยวข้องกันจริง ก่อนหน้านี้ไม่นานฮ่องเต้มีพระราชโองการสั่งให้ตรวจสอบคดีข้าราชการช่อราชบังหลวงที่ฟูโจวสมคบกับขุนนางในเมืองหลวง ชื่อของจางซุนป่า ปรากฏอยู่ในบัญชีรายชื่อนั้น ส่วนผู้รับผิดชอบการสืบสวนคดีนี้ ก็คือพ่อของหุ้ยหลิน ท่านหลี่ ๆ เป็นอย่างนี้นี่เองจางซุนปาสมคบกับโจรภูเขา จับตัวหุ้ยหลินไปเพื่อแสดงบทละคร เสี่ยงชีวิตช่วยคนให้ท่านหลี่ดู หากหุ้ยหลินตาย เขาจะนำคนไปปราบโจรภูเขาอ้างว่าเพื่อล้างแค้นให้หุ้ยหลิน แบบนี้ท่านหลี่จะรู้สึกเป็นหนี้บุญคุณเขา ฉันจะไม่เข้าไปดูเขาอีก ใช่ แผนดีบรรลุเป้าหมายแถมยังตัดตัวเองออกจากคดี กลยุทธ์ลอกคราบทองคำใจร้ายจริง หน่วยสืบสวนใต้พบแล้วว่า เขาเคยไปที่ภูเขาหมาป่าแต่ยังไม่พบหลักฐานชัดเจนว่าเขาสมคบกับโจรภูเขา แค่คำให้การของตระกูลหลิวเมื่อตอนนั้น ก็ไม่สามารถใช้เป็นหลักฐานโดยตรงได้ ยิ่งไปกว่านั้นทูตที่อยู่เบื้องหลังคดีฝูโจวยังไม่ปรากฏ ชั่วคราวยังทำอะไรเขาไม่ได้ ๆ การกล่าวหาลอยๆ พระจักรพรรดิก็คงไม่เชื่อ เกิดใหม่ครั้งนี้ ฉันรู้จักผู้บงการคดีฝูโจวโดยธรรมชาติ คือจางจินจงพ่อของสนมหุ้ยในวัง ผู้ว่าการมณฑลฝูเจี้ยน แต่ตอนนี้ฉันยังไม่มีหลักฐาน คุณหญิงท่านแม่ทัพ นี่อะไร เมื่อกี้ทางจ่ายย่องหนิงโหวส่งคนมาส่งบัตรเชิญ บอกว่าคุณหลี่กับคุณหญิงจางซุนจะแต่งงานในอีก3 วัน เอามา ครับ ไปได้ ครับ เขาตั้งใจจะมาดูถูกคุณ ดูถูก ไม่ คุณไม่กำลังกังวลว่าไม่มีหลักฐานชัดเจน ที่จะจัดการจางซุนปาไม่ได้อยู่หรอกหรือ โอกาส นี่ไม่มาเหรอ คุณคิดจะเสี่ยงเอง เนื่องจากหลักฐานหาได้ยาก ก็ให้เขาส่งหลักฐานมาให้เราเอง ไม่ได้จางซุนป่ามาเชลอาสูงมาก คุณไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขา ไม่ต้องห่วงฉันรู้จุดอ่อนของเขา ฉันจะไม่สู้กับเขาแบบหัวชนฝาแน่นอนท่านแม่ทัพเราทั้งสองคนต่างก็รู้ดี นี่คือวิธีที่ดีที่สุด คุณไม่จำเป็นต้องเสี่ยงชีวิตขนาดนี้ เราสามารถหาช่องทางอื่นได้ จางซุนป่าเก่งมาก เขาไม่ใช่คนง่ายๆที่จะหลอกได้ การตอบโต้ด้วยกลอุบายของเขาเองกลับจะไม่ทำให้เขาสงสัย ฉันแค่ไม่อยากให้คุณบาดเจ็บ จริงถิง เรา2 คนที่ภูเขาหมาป่านับเป็นเพื่อนร่วมชีวิต ถ้าฉันไม่มั่นใจ100%ก็คงไม่เสนอแผนการนี้ และอีกอย่างฉันไม่ใช่คนที่ควรถูกปกป้อง อยู่ในห้องนอนเหมือนสาวสูงศักดิ์ฉันมีวิธีจัดการศัตรูของตัวเอง และถ้าไม่กำจัดจางซุนป๋า ฉันก็ไม่มีวันอยู่อย่างสงบสุขในบ้าน คุณกับอาจารย์ช่วยฉันได้ครั้งหนึ่งแต่ไม่แน่ว่าจะช่วยได้ครั้งต่อไป เราน่าจะลงมือก่อนและอีกอย่าง ต้องทำให้เขาพลิกกลับไม่ได้ตลอดไป ดี แต่สิ่งหนึ่งที่คุณต้องสัญญากับฉัน ฉันสัญญาว่าจะระวังตัว ไม่ คือหลังจากที่สำเร็จ คุณต้องเลี้ยงเหล้าฉัน เรื่องนี้ถ้าคุณให้เกียรติเมื่อไหร่ก็ได้ ดี ยินดีด้วย ยินดีด้วย เซิงรีบพาเยียนเข้าไปทักทายพี่ชาย ไปกัน เยียนพี่ชาย ฉันพาเหยียนมาเคารพคุณ พี่ชาย ที่คุมขังใต้ยังมีเรื่อง ทุกท่านดื่มกันต่อนะ เป็นอะไรไปพี่ชายคนนี้ไม่ให้เกียรติเลย ของขวัญก็ไม่เตรียมเอาแต่ให้ทอง นี่ให้เหมือนขอทานเลย พอแล้วทุกคนก็รู้ดี จริงถิงหน้ายุ่งกับราชการเสมอ ยึดถือราชการเป็นหลักอย่าไปว่าเขานะ มาดื่มกัน เขาเป็นคนใช้เงินในซ่องกับโรงเหล้าหรือว่าโมเกินไปคิดว่านี่เป็นซ่อง จะว่าไปก็โทษพี่ชายไม่ได้หรอก การรับนางบำเรอเข้าบ้านนี่ไม่ใช่การแต่งงานแบบถูกต้องตามประเพณี รับนางบำเรอที่ออกลูกไม่ได้นี่พี่ใหญ่ ให้
ให้ทองคำก้อนหนึ่งเพื่อขับไล่ความอัปมงคลก็ถือว่าดีมากแล้ว พี่เหลียงเสิง ช่วยอย่ามารบกวนฉันได้ไหม ขอโทษ ฉันทำไม่เหมาะสมไป จินหนิงเธอมาแล้วจริง บัตรเชิญจากบ้านโห ฉันก็ต้องมานะ ๆ เธอเสียใจแล้วใช่ไหม เสียใจฉันจะเสียใจอะไร เหยียนเป็นเพียงนางบำเรอชั้นสูงฉันยังให้เธอได้ งานแต่งงานที่ยิ่งใหญ่เช่นนี้ ฉันจินหนิง ถ้าเธอตอบรับเป็นภรรยาตอนแรก ฉันจะจัดงานให้เธอใหญ่โตกว่านี้10 เท่าร้อยเท่าคนทั้งเมืองจะอิจฉาเธอ เธอคิดว่าฉันสนใจเรื่องพวกนี้เหรอ เธอไม่ยอมแต่งงานกับฉันจริง ๆ เลยใช่ไหม พี่จินหนิง พี่เหลียงเสิงกับเธอเลิกมั่นกันแล้ว ทำไมเธอยังมาสร้างปัญหา ข้าหลวงได้รับเชิญมาเข้างาน จะเรียกว่าสร้างปัญหาได้อย่างไร ยิ่งกว่านั้นถ้าข้าหลวงต้องการสร้างปัญหา เธอคิดว่าเธอจะแต่งงานเข้าบ้านโหได้เหรอ เนื่องจากอาจารย์หนุ่มลีอิจฉา ช่วยอยู่ห่างๆข้าหลวงหน่อยจะได้ไม่ให้คนอื่นนินทา แค่รับนางบำเรอเข้าบ้านคนอื่นทักทายตามธรรมเนียมยังไม่ได้ริบโนวาขนาดนี้เลยนะใช่แล้ว คุณเฉินที่3นี่ได้รับแต่งตั้งจากฮ่องเต้ให้เป็นข้าหลวง ถ้าจะสร้างปัญหา ฉันจะได้รับสิ่งนี้ได้อย่างไรจงเซียนอีออน ใช่แล้ว เฉินจินหนิง เธอประพฤติตัวไม่เหมาะสมจนถูกเลิกมั่นยังกล้ามาสร้างปัญหา เป็นเพราะเจ้านายของมณฑลปฏิบัติตามมารยาทและกฎหมายและไม่สามารถทนต่อสามีในอนาคตได้ร่วมประเวณีกับลูกสาวคุณก่อนแต่งงานตั้งครรภ์โดยไม่ถูกต้อง จึงขอเลิกมั่นเอง คุณ นางสาวฉัน3 วันนี้คือคฤหัสถ์ห้องและคฤหัสถ์ของนายพลของฉัน วันดี ถ้าเธอมาอวยพรเรายินดีต้อนรับ แต่ถ้าเธอมาสร้างปัญหา อย่าโทษฉันต้องสันบาไร้ความปราณี นายพลจังซุนพูดหนัก บัตรเชิญส่งถึงบ้านข้าหลวงแล้วข้าหลวงจะไม่มาได้อย่างไร ข้าหลวงมาเพื่ออวยพร แถมยังได้เปิดหูเปิดตาอีกด้วยเรื่องแบบนี้ที่ท้องก่อนแต่งแล้วแท้งลูกจนไม่มีทายาท แต่ยังสามารถแต่งงานเข้าบ้านโฮเฟืองเป็นนางบำเรอได้อย่างสง่างาม เรื่องแบบนี้ในเมืองหลวงก็ไม่ค่อยมีให้เห็นบ่อยๆ ฉันก็ต้องมาดูให้เห็นกับตาสักหน่อย มีคำพูดหนึ่งที่อยากเตือนท่านแม่ทัพถ้าไม่อยากให้ใครรู้ ก็อย่าทำบางเรื่องก็เหมือนบัญชีหลังฤดูใบไม้ร่วง ต้องชำระกันให้หมดทุกบาททุกสตางค์ นี่หมายความว่าอะไร เธอรู้เรื่องอะไรบ้างแล้ว ขอบคุณที่เชิญ วันนี้ฉันเห็นผู้ชาย2 คนและผู้หญิงราคาถูกมันเป็นคู่ที่สมบูรณ์แบบ ขอให้ทั้ง2 คนนี้รักกันไว้ให้ดีมีความสุขไปตลอดชีวิต อย่าไปทำร้ายคนอื่นอีกเลย เธอบ้าไปแล้ว เธอพูดอะไรไม่รู้เรื่อง บัญชีหลังฤดูใบไม้ร่วงเธอกำลังขู่เราอยู่ พอได้แล้ว บาปกรรมจริงๆ วันนี้หน้าตาของตระกูลโฮ่เฟืองหายหมดแล้วแม่ครับท่านเป็นอะไรไป ออกไป ยังคิดว่าแม่ฉันได้รับความอัปยศไม่พออีก หรือ นี่คือจดหมายของต้องซันบีเอที่ติดต่อกับฉันเขียนด้วยลายมือของเขาเอง และเขาเองก็บอกให้ฉันจับลูกชายของหุยหลิน ฉันยังมีหลักฐานที่พิสูจน์ได้ว่าเขาเกี่ยวข้องกับคดีที่ฝูโจว คุณส่งให้ฉัน ฉันจะส่งต่อให้เจ้าหญิงและท่านหลี่ ฉันจะส่งให้คุณได้แต่คุณต้องสัญญากับฉัน ต้องช่วยฉันขอความกรุณาจากเจ้าหญิงและท่านหลี่ ยกโทษประหารชีวิตให้ฉัน คุณวางใจได้ คุณสามารถพิสูจน์ได้ว่าคุณได้รับการยกเว้น ดี ถ้าไม่ใช่เพราะพวกเราถูกตามล่าจนตรากฉันก็คงไม่กลับมา ถ้าสิ่งที่คุณสัญญากับฉันทำไม่สำเร็จผู้พ้องของฉันจะตามมาแก้แค้นคุณแน่นอน
เขาเป็นหัวหน้าของภูเขาหมาป่า ก่อนหน้านี้ศาลได้กวาดล้างโจรแลนแชนออกหมายจับทั่วประเทศแต่ก็จับเขาไม่ได้เช่นจินนิ่งหาเขาเจอได้ยังไงเราต้องไม่ให้เชนจินนิ่งได้รับจดหมายส่งให้เจ้าหญิงและท่านหลีตอนนี้ไม่มีใครฆ่าไอ้ตัวเล็กไม่มีความกังวลอีกต่อไปหลังจากรับจดหมายด้วยหินก้อนเดียว คุณมาทำอะไรที่นี่ เช่นโก หยุดร้อง เขาถูกฉันชกสลบไปแล้ว เอามา ลุงพูดอะไร คุณต้องการให้ฉันส่งอะไร ถ้าคุณอยากตายฉันจะส่งคุณไป คุณอยู่เบื้องหลังจริงๆ เจ้าสั่งให้จับลูกชายของหุยหลิน บางครั้งรู้มากเกินไปไม่ใช่เรื่องดี คุณต้องการความเชื่อใจฉันให้คุณได้เรื่องที่คุณร่วมมือกับโจรภูเขา เรื่องที่คุณเกี่ยวข้องกับคดีฟูโจฉันก็จะไม่พูดกับใครแน่นอน มีแต่คนตายเท่านั้นที่ไม่พูด และบ้านไร่ในนามฉันจะโอนให้คุณทั้งหมด สินสอดของแม่ฉันทั้งหมดฉันก็จะให้คุณทั้งหมด คุณคิดว่าฉันสนใจไหม แล้วความลับของซูอี้ล่ะ ความลับเกี่ยวกับคุณล่ะ ความลับอะไรถ้ามีความลับจริงๆ ฉันจะปล่อยคุณไป ซูอี้ครั้งนี้ออกจากเมืองหลวงไปทางใต้ที่ฟูโจ เขาไปฟูโจวทางใต้เกี่ยวอะไรกับฉัน เขากำลังสืบสวนเรื่องที่คุณร่วมมือกับข้าราชการฟูโจวผู้ว่าการมณฑลฟูโจวจางจินจง สารภาพหมดแล้ว อย่ามาหมิ่นฉัน เธอรู้จักจางจีนจงได้อย่างไร ฉันซ่อนตัวดีมาก จริงๆ จางจินจงไม่ถูกจับกุมทันที เพราะเขาร่วมมือกับซูอี้เพื่อไถ่โทษ พวกเขาตั้งกับดักไว้แล้ว รอให้คุณเดินเข้าไป ถ้าซูอี้ไปฟูโจวเขาจะสืบสวนลึกแน่นอน จางจินจงคนนี้เจ้าเล่ห์มาก เพื่อเอาชีวิตรอดเขาทำได้แน่ที่จะดึงฉันลงไปด้วย พวกเขามีแผนอะไร เมื่อถึงเวลาจางจินจงจะร่วมกับทหารหลายคน ร่วมกันยืนยันว่าคุณเป็นคนฆ่าคุณฉีที่ฟูโจวว่าคดีฟูโจวคุณเป็นคนบงการ บิดเบือนความจริง คนที่ฆ่าคือเขา จางจินจงคนนี้ช่างดีจริงๆ ฉันไว้ใจเขาผิด เขาเป็นผู้บงการ ตกหลุมพรางจริงๆ ตอนนี้ปล่อยฉันไปได้แล้วใช่ไหม ท่านนายพลสบายใจได้เรื่องวันนี้ และเรื่องที่คุณร่วมมือกับโจรภูเขา จับลูกชายของวิลิน ฉันจะไม่พูดแม้แต่คำเดียว แน่นอนฉันสบายใจ คุณตาย ใจฉันก็จะสบายตายซะ เช่นเจงเทง คุณไม่เป็นไรนะ ขอบคุณท่านจางซุน ขอบคุณที่บอกเราว่าจางจินจง คือคนที่อยู่เบื้องหลังคดีฟูโจว คุณสองคนกล้าคำนวณถัน อย่ามองแล้วคนนั้นไม่ใช่หัวหน้าวังซาน แค่ฉันให้คนมาแสดงเป็น เพื่อล่อคุณเข้ามา เรื่องถึงขั้นนี้แล้ว ฉันพูดอะไรก็ไม่มีประโยชน์แล้ว ฉันขอโทษที่จักรพรรดิไว้ใจฉัน คุณรู้ไหมตั้งแต่ฉันทำเรื่องผิดพลาดเหล่านี้ ฉันไม่มีวันไหนที่สบายใจ วันนี้พวกคุณตามมาถึงที่นี่ ฉันกลับสบายใจจริงๆ ฉันสบายใจจริงๆ ฉันยินดีที่จะระบุผู้อยู่เบื้องหลังและสารภาพกับบุคคลที่เกี่ยวข้อง เพื่อไถ่บาปดีไหม คนมา พาท่านจางซุนลงไป ครับ คุณว่าเขารู้สึกผิดจริงๆไหม รู้จักกาลเทศะเป็นหลักการของเขาเสมอ วันนี้เขารู้ว่าที่นี่เขาหลบหนีไม่ได้ ไม่ยอมจำนนดีกว่า กฎหมายราชวงศ์โจวกำหนด หากร่วมให้การเป็นพยานมีประโยชน์ หากสิ่งที่อธิบายเพียงพอที่จะตัดสินเบาๆ เขาก็จะไม่ถูกลงโทษรุนแรง ชาติที่แล้วเขาทำให้อาจารย์ฉันตาย
ตอนนี้ฉันอยากให้ฉันตายฉันจะไม่มีวันปล่อยเขาไปง่าย คุณบาดเจ็บ พลังภายในของโจเซฟนั้นลึกซึ้ง เมื่อกี้คุณโดนเขาตบฉันจะส่งคุณกลับไปพักผ่อนก่อน จบแล้วลุงคุณถูกจับ ตระกูลจางซุนของเราจบแล้ว ไม่คิดว่าลุงจะโง่ขนาดนี้ มันจะติดกับดักของเชนจินิง รู้พวกเราจะทำยังไงดี พวกเราต่อไป คุณหนู มีคนข้างนอกให้ฉันส่งมาให้คุณหนู แม่ บางทีเราอาจยังมีโอกาส คุณหญิงท่านพลเฉินส่งคนมาส่งยาฟื้นฟูกำลัง บอกว่าของถวายจากในวังดีที่สุดสำหรับรักษาบาดแผลภายใน ท่านพลเฉินใส่ใจคุณหญิงจริง ๆ เมื่อวานนำคุณหญิงกลับถึงบ้านด้วยตัวเองวันนี้ยังส่งยา มาให้คุณหญิงโดยเฉพาะ ๆ พูดมาก มิสกุโรกองไกบอกว่าวันนี้จะเป็นวันครบรอบการเสียชีวิตของภรรยาคนแรก อยากพาคุณหญิงและคุณหญิงใหญ่ไปไหว้พระที่วัดอันฟู ให้คุณหญิงเตรียมตัวไว้ เฉินจิงหรุย ใช่เมื่อครึ่งชั่วโมงก่อนคุณหญิงใหญ่ เคยไปที่ห้องท่านกัวแหง ดูเหมือนจางซุนป๋าถูกจับ เธอยังไม่ยอมแพ้ คุณหญิงแล้วคุณหญิงจะไปไหม ไปแน่นอน ฉันเป็นน้องสาวเธอต้องไปส่งเธอเป็นครั้งสุดท้าย น้องสาวคนที่3ได้ยินมาว่ามีวิหารอยู่ใกล้ๆ ขอพรให้ปลอดภัยได้ผลที่สุด ไม่อย่างนั้นน้องสาวคนที่3ไปกับพี่สาวไหม พี่สาวอยากขอเครื่องรางให้พ่อและน้องสาวคนที่3ถือเป็นการขอโทษสำหรับสิ่งที่ทำไปก่อนหน้านี้ วิหารที่พูดถึงอยู่ไหน วิหาร เฉินจินหนิง คุณคิดว่าฉันจะพาคุณไปขอพรจริงๆหรือไม่ ฉันพาคุณมาขอพรจริงๆ ขอให้คุณเกิดใหม่ในชาติหน้าด้วยชะตากรรมที่ดี จางซุนป๋า คุณหนีออกมาจากคุก คุณคิดว่าการวางกับดักที่หยาบจะสามารถขังข้าพเจ้าไว้ในคุกได้ตลอดไป ลุง อย่าเสียเวลาคุยกับเธอฆ่าเธอให้เร็ว ข้าพเจ้ามีความสงสัยมาตลอด ทำไมคุณถึงจ้องจับผิดข้าพเจ้า ทหารทั้งหลายจงรักภักดีแต่คุณกลับสนใจแต่เงินทอง แก่งแย่งอำนาจสร้างพรรคพวกคุณมีมือที่เปื้อนเลือด ของคนที่จงรักภักดีต่อคุณ และแย่งชิงความดีความชอบของคนอื่น คนอย่างคุณไม่สมควรเป็นแม่ทัพและอีกอย่าง ถ้าครั้งนี้คุณไม่เกิดเรื่อง คุณคงร่วมกับจางจินจง วางแผนใส่ร้ายอาจารย์ของข้าพเจ้าสู่อี เธอรู้เรื่องเหล่านี้ได้อย่างไรการสร้างความดีครั้งก่อน เป็นการหลอกลวงพระเจ้าแย่งความดีความชอบของทหาร และหลังจากได้ตำแหน่งซูอี้ก็ต้องจับผิดข้าพเจ้า สืบสวนลงใต้มาจนถึงฝูโจวตอนนี้เธอรู้แล้ว นั่นหมายความว่าซูอี้ก็รู้แล้ว โชคดีที่หนีออกมาจากคุกไม่อย่างนั้นก็คงต้องชดใช้ความผิดด้วยการทำความดี ถ้าบอกคนอื่นออกไปฉันก็หนีความตายไม่พ้น ต้องไม่ให้เธอมีชีวิตอยู่ขึ้น ไม่คิดว่าเธอจะเก่งกาจถึงเพียงนี้ถ้าลากยาวไปแบบนี้เกรงว่าจะมีคนมาสังเกตเห็น เช่นจินนิ่งเตรียมตัวตายได้เลย เธอใช้ยาพิษ เธออยากฆ่าฉันยังอ่อนหัดไปนะเตรียมตัวตายได้เลย จองซันบีเธอแพ้แล้ว เธอไม่มีดอกไม้ไฟพิษ แกล้งทำเป็นอุบายเป็นกลยุทธ์ของท่านจองซัน
ฉันแค่ทำตามวิธีของเขา ตอบแทนเขาด้วยวิธีเดียวกัน ชาติก่อน ฉันแก้แค้นให้อาจารย์ไม่ได้ ในที่สุดชีวิตนี้ก็คู่ควรกับอาจารย์ เช่นจีนิงเธอจะทำอะไร ฉันเป็นพี่สาวเธอนะ ไม่ใช่เธอที่เรียกเขามาหรือ ตอนนี้เขาตายแล้ว เธอก็ควรจะกราบเขาให้เต็มที่ส่งเขาไปให้ถึงที่สุด เช่นจีนิงเธอจะตายอย่างน่าสมเพชเธอปล่อย ทำไมเขาฆ่าเธอไม่ได้ปล่อย Jining บาดเจ็บมากไหม ฉันไม่เป็นไร ขอบคุณที่เชื่อใจฉัน ให้ฉันได้จัดการเขาเอง พ่อช่วยฉันด้วย เช่นจีนิงเธอบ้าไปแล้ว เธอไม่เพียงฆ่าลุงแต่ยังจะฆ่าฉันด้วยพ่อ เช่นจีนิงเธอฆ่าคนโดยไม่มีเหตุผล ครั้งนี้เธอตายแน่ ไอ้ตัวดี Jingrue เธอคิดว่าพ่อเป็นคนหูหนวกตาบอด จริงๆหรือ พ่อได้ยินทุกอย่างแล้วหรือ เป็นเธอที่พูดเรื่องเหล่านั้นเธอ พ่อฉันผิดแล้วขอโทษครั้งนี้ด้วย พ่อฉันผิดจริงๆ ฉันผิดแล้วพ่อ ไอ้ตัวดี ก่อนหน้านี้เรื่องที่เซซงเธอบอกว่ายังชียุยงเธอ ฉันเชื่อว่าคุณอยู่พักหนึ่ง หลังจากบทเรียนครั้งนี้ ฉันคิดว่าเธอจะกลับตัวกลับใจ แต่ไม่คิดว่าเธอจะโหดร้ายถึงเพียงนี้ ถึงขนาดใช้ลุงเธอฆ่าน้องสาวแท้ๆของตัวเอง หากข้ายังเชื่อคำพูดของเจ้าอีก ต่อไปบรรพบุรุษของข้าจะต้องอับอาย หลานชาย ไอ้ตัวปัญหาและจางซุนป้า ก็มอบให้พวกท่านจากเรือนจำได้จัดการกันเอง ท่านกงกกไม่ต้องกังวล พาไป พ่ออย่าทำแบบนี้ อย่านะพ่อ อย่า ไป จิ้นหนิง เจ็บหนักไหม กลับบ้านกับพ่อแท้ ท่านผู้หญิงไม่ดีแล้ว ท่านจางซุน เขาทำอะไรไปพูดเร็วๆ ท่านจางซุนหลบหนีจากคุกไปที่หลังภูเขาอันฟูซือ จะทำร้ายคุณหญิงคนที่3แต่กลับถูกคุณหญิงคนที่3สังหาร ส่วนคุณหญิงคนโตก็ถูกเปิดโปงว่าเป็นผู้บงการถูกท่านกงกก ส่งไปยังสำนักงานตรวจสอบ จบแล้วเธอพูดโกหกไม่รู้ พ่อของฉันจะตายได้ยังไง เป็นไปไม่ได้ ฉันจะไปหาพี่เหลียงเซิ่งชัย เขาต้องรู้แน่ พี่เหลียงเซิ่งอยู่ไหนย่าท่านชายไม่อยู่ในบ้าน พวกเธอโกหกฉันตั้งแต่วันแต่งงาน เขาไม่เคยแม้แต่จะก้าวเข้ามาในห้องฉันจนถึงตอนนี้ฉันยังไม่เคย เห็นหน้าเขาอีกเลย บ้านโฮเจยนิงของพวกเธอทำกับคนแบบนี้ได้ยังไง ท่านเป็นแค่ญาติท่านชายจะเมตตาท่านเมื่อไหร่ เป็นเรื่องของท่านชายท่านต้องรอเท่านั้น ท่านผู้หญิงจะปล่อยให้เธอทำแบบนี้ต่อไปเหรอ ครั้งก่อนฉันเดินหมากผิดจริงๆ คิดว่าจากสุภาพคนนั้น ฉันไม่ได้คาดหวังว่ามันจะเป็นแบบนี้ กล้าขู่ฉัน ตายไปก็ดี แต่โฮเย่กำลังจะกลับไปที่ศาล เรื่องนี้จะเอายังไงท่านผู้หญิงมีวิธีที่ดีที่สุดไหม ถึงตอนนั้นฉันจะบอกท่านโฮว่า ฉันก็โดนจางซุนป้าหลอกเหมือนกัน งั้นเขาก็แค่ดูฉัน มันจะไม่ส่งผลกระทบต่อเลงเชง ส่วนจางซุนเหยียนคนนี้ หาโอกาส ให้เธอหุบปากซะ ครับ พระเจ้าแผ่นดินมีพระบัญชาให้ข้าไปปราบโจรที่กวางตุ้งตะวันตก ข้าจะออกเดินทางในไม่ช้า กวางตุ้งตะวันตก
ได้ยินว่าที่นั่นภูมิประเทศอันตรายจนร้ายมากอันตรายสุดๆ เมื่อไหร่ท่านจะออกเดินทาง พรุ่งนี้เช้า รีบขนาดนี้เลยหรือกวางตุ้งตะวันตกมีอากาศเป็นพิษ ท่านควรเตรียมยาสมุนไพรให้มากโจรที่นั่นเชี่ยวชาญการรบแบบกองโจร จำไว้อย่าเข้าไปลำพัง ระวังตัวให้ดี จินหนิง เราข้ากลับมาถ้านายยังไม่มั่นหมายกับใคร และไม่รังเกียจข้าอยากมาสู่ขอนาย นายจะยอมไหม ข้าพูดไม่คิด นายไม่ต้องเก็บไปคิดมาก ฉันยอม นายพูดว่าอะไรนะ ฉันพูดว่า ฉันยอม แต่สิ่งหนึ่งที่คุณต้องสัญญากับฉัน อะไรล่ะ นายต้องมีชีวิตรอดกลับมา นายต้องมาพบฉันโดยปลอดภัย ถ้านาย ข้าจะทำได้ รอข้านะ ป้าฉานพี่จินซู ฉันฝึกได้ดีไหม ยังไม่มั่นคงพอไปฝึกท่ามาอีกครึ่งชั่วโมง ท่านหญิงท่านเข้มงวดเกินไปสี่กินลูกชิ้นน้ำตาลก่อนแล้วค่อยฝึก ขอบคุณพี่จินซู เด็กน้อยน่ารักจังอยากพาไปต้าหยานเซี่ยวสี่ไปต้าหยานกับพี่จินซูไหม เรียนวิชาแพทย์เป็นแพทย์หญิงในกองทัพช่วยเหลือคน ไม่แพ้การฝึกอาวุธ ไม่ฉันอยากเป็นแม่ทัพหญิงไปกับพ่อและพี่ชาย ปกป้องดินแดนต้าหยาน กระดูกดีจิตใจแข็งแกร่งอดทน เป็นเด็กที่มีอนาคตจริงๆ พ่อของเธอคือเทพสงครามซ่งหวยอัน อาจารย์คือเหยินหยางหยุนจากว่านจงเหมือนครั้งนี้อาจารย์เธอไปเป่ยถัง ศึกษาอาวุธจะว่าผ่านต้าหยวน เอ่ยทั้ง เสี่ยวหยวนเคยพูดกับฉันเกี่ยวกับ พระพันปีหยวนชิงหลิงแห่งเป่ยทั้ง เป็นบุคคลในตำนานมาก ตามที่เสี่ยวหยวนบอก พระพันปีเป่ยทั้งก็เหมือนฉันมาจากโลกอื่น และรู้ทุกอย่างทำได้ทุกอย่าง อาจจะรู้ทางกลับบ้านของฉันด้วย ใช่พระนางเป็นบุคคลในตำนานจริงๆ ท่านหญิงเซียวถ้ามีโอกาสควรไปพบพระนางสักครั้ง ดีค่ะฉันจะไปพบพระนางแน่นอน วิ